นับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศ Star Air ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับประเด็นที่ผมจะถกวันนี้คุณผู้ชมครับติดตามสถานการณ์ชายแดนของเรานะครับคุณผู้ชมวันนี้ต้องฟังฮะอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนเพราะว่ามีเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับที่อาจจะทำให้สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานั้นกลับมาระอุอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมสงสัยอย่างผมหรือเปล่านะฮะว่าพี่ใหญ่จีนนะฮะก็มาที่ประเทศไทยพยายามที่จะเป็นกาวใจระหว่างเรากับกัมพูชานะครับนี่คือฉากหน้าที่เกิดขึ้นแน่นอนแหละระดับผู้ใหญ่เขาคุยกันต้องการสันติภาพนะระหว่างไทยกับกัมพูชาแต่ในเวลาเดียวกันมีภาพมีคลิปออกมาจากฝั่งของทหารกัมพูชานะครับเหมือนมายั่วยุนะมาเย้ยหยันทหารไทยมาเย้ยหยันฝั่งไทยอินฟลูเอนเซอร์ของกัมพูชาก็มาเย้ยหยันไทยตกลงยังไงกันแน่หน้าฉากแบบหนึ่งแต่หลังฉากอีกแบบหนึ่งแต่มีข้อมูลที่น่าตกใจนะครับคุณผู้ชมครับที่เมื่อวานนี้พลเอกรังสีมาในรายการแล้วก็ให้ข้อมูลกับเราแล้วเราก็ได้นำเสนอไปแล้วไปเสิร์ชข้อมูลมานะครับปรากฏว่าธนาคารหลายแห่งของกัมพูชานั้นล้มไปแล้วนะครับ4 ธนาคารนะฮะคุณผู้ชมครับแล้วเกิดความโกลาหลขึ้นขณะที่ประชาชนไม่สามารถที่ถอนเงินที่เป็นเงินสดออกมาเป็นจำนวนมากได้โดนจำกัดนะฮะว่าถอนได้เท่าไหร่ต่อวันและบางคนต้องรอหลายวันกว่าจะถอนเงินออกมาใช้ได้วิกฤตเศรษฐกิจของประเทศบ้านเขาหนี้ครัวเรือนพุ่งสูงขึ้นอย่างหนักตรงนี้หรือเปล่านะครับเป็นจุดวิกฤตที่ทำให้กัมพูชานั้นไปไม่รอดและจะต้องหาทางคืนดีกับไทยเพราะสุดท้ายต้องการให้เราเปิดด่านใช่หรือไม่มาวิเคราะห์กันให้ละเอียดนอกเหนือจากนี้ขออนุญาตแตะไปที่ดราม่าการเมืองนิดนึงนะครับก็คือดราม่าทุเรียนลูกละ100 บาทคุณผู้ชมครับตกลงนี่คือความหวังดีแต่สุดท้ายเนี่ยมันอาจจะมีผลกระทบต่อราคาของตลาดของทุเรียนหรือไม่เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กันทุกมิติรวมถึง MOU 44 ที่บอกว่าไทยบอกนะฮะชงไปที่คณะรัฐมนตรียกเลิกเราใช้อังคลอสแทนในมุมของทหารเรือท่านคิดว่าประเด็นนี้เหมาะสมหรือไม่และเราจะเดินทางไปถึงจุดนั้นได้จริงหรือไม่ติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับขอต้อนรับโฆษกกองทัพเรือนะครับท่านพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์ครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับคุณทิพย์ส่วนซ้ายมือของผมครับนักวิเคราะห์การเมืองอิสระและอดีตสสนะครับท่านเทพไทยเสนพงศ์ครับสวัสดีครับนะครับขอบคุณทั้งสองท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับเอาอันแรกก่อนนะฮะท่านปารัตน์ด้วยความเคารพพื้นที่รูปตัวยูนะครับที่จันทบุรีเนี่ยธงที่มันหายไปนั่นคือพื้นที่รับผิดชอบของทหารเรือถูกต้องไหมฮะถูกต้องครับเจอธงยังครับหรือว่าเจอหรือยังว่าใครเป็นคนขโมยไปปัจจุบันเรายังไม่สามารถหาประจักษ์พยานได้นะครับว่าธงหายเนี่ยเกิดจากการกระทำของใครนะครับแต่ที่แน่ๆที่กองทัพเรือออกมาชี้แจงให้ประชาชนรับทราบคือเรายอมรับว่าธงชาติเนี่ยหายไปจากเสาธงจริงนะครับแล้วก็ยืนยันว่าเป็นการกระทำของมนุษย์ไม่ใช่เกิดจากธรรมชาติโอเคครับอันนี้คือการกระทำของมนุษย์แต่ไม่สามารถที่จะจับได้ว่าหรือว่ามีหลักฐานที่จะบ่งชี้ว่าคือใครมีหลักฐานเพียงพอว่าใครเป็นผู้ทำอ้าวอย่างนี้ทางด้านกัมพูชาก็ออกมาปฏิเสธบอกเฮ้ยไม่ใช่เขาอะไม่ใช่คนของเขาแต่เป็นไทยเองแหละคนไทยปั่นกันเองอะคนเทพไทยนึกออกว่าปั่นกันเองแล้วก็โยนความผิดให้กัมพูชาใช่หรือไม่ครับก็ถ้าดูจากพื้นที่ดังกล่าวนะครับถ้าผมว่าพี่น้องชาวจันทบุรีที่เคยไปช่วยฐานเรือทำถนนเข้าไปในพื้นที่ตรงนั้นนะคงรับทราบดีว่าเป็นพื้นที่ที่ไม่ใช่เป็นเส้นทางปกติไม่ได้เป็นเส้นทางสัญจรที่ใครจะเข้าไปมีธุระปะปังอยู่แถวนั้นเพราะเป็นพื้นที่ชายแดนนะครับก็เป็นพื้นที่ที่สมัยก่อนเนี่ยก่อนที่จะมาเห็นเป็นภาพดังเนี่ยเหล่านี้มันเป็นป่าค่อนข้างสมบูรณ์นะครับการเดินทางเข้าไปในพื้นที่ของทหารนาวิกโยธินเนี่ยที่เข้าไปดูแลพื้นที่ความเรียบร้อยชายแดนเนี่ยเป็นไปด้วยความยากลำบากนะครับจนถึงกระทั่งเราไปตรวจพบในเรื่องของการมีการดัดแปลงแนวลำธารนะครับแนวลำธารหรือที่บางท่านเรียกว่าคลองไพลินนะครับตรงนั้นมีการดัดแปลง2จุดคือจุดที่เราตรวจพบก็คือพื้นที่รูปตัวกอกับพื้นที่รูปตัวยูทั้ง2พื้นที่เนี่ยมีลักษณะคล้ายกันก็คือเป็นจะงอยยื่นออกไปลักษณะกอไก่อีกตัวหนึ่งเป็นลักษณะเป็นตัวยูซึ่งถูกฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมีการดัดแปลงแนวไหลของแม่น้ำทำให้พื้นที่ขาดออกจากกันเมื่อทางนาวิกโยธินเนี่ยได้ตรวจพบเนี่ยก็เลยมีการแก้ไขให้กลับอยู่ในสภาพเดิมก็คือเอากระสอบทรายไปถม
และพอตอนหลังเนี่ยชาวบ้านได้รับทราบกันก็มีภาคประชาสังคมมาช่วยเยอะเลยครับเข้ามาช่วยเอาเครื่องจักรหนักนะครับเอาคนแรงงานมาช่วยแล้วก็มาช่วยกันเพื่อแก้ไขปัญหาการไหลของน้ำนั้นนะให้กลับอยู่ในสภาพเดิมก็คือเป็นการต้องเรียกว่าชาวบ้านได้มีส่วนร่วมในการปกป้องแผ่นดินไทยแล้วก็รักษาเขตอธิปไตยขึ้นมาจากนั้นเนี่ยพอมีปัญหา2จุดเนี่ยทั้ง2จุดทั้งกอไก่และตัวยูเนี่ยห่างกันประมาณ13กิโลเมตรก็เลยมีแนวคิดว่าจะทำถนนเพื่อให้ทางเราเนี่ยได้ลาดตระเวนอยู่ตลอดเวลาจะได้ไม่เกิดปัญหาซ้ำขึ้นอีกนะครับก็เป็นความร่วมมือของทางชาวบ้านจังหวัดจันทบุรีภาคประชาสังคมช่วยกันนะครับจนเกิดเป็นถนนเลียบชายแดนทางยุทธีขึ้นมาจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มเข้าไปตั้งฐานอยู่นะครับปัจจุบันก็เริ่มมีการพัฒนาเป็นอาคารพักเพื่อจะให้ฐานเข้าไปอยู่ในพื้นที่นั้นได้อย่างถาวรปรากฏว่าในช่วงที่เกิดเหตุก็คือเป็นช่วงที่กลางคืนซึ่งพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่ายังไม่มีไฟกระแสไฟยังเข้าไปไม่ถึงก็เป็นพื้นที่มืดนะครับก็กลางคืนเนี่ยก็ตื่นเช้ามาทหารก็ออกลาดตระเวนก็ถึงพบว่าธงชาติหายไปจากเสาธงซึ่งเรื่องนี้ต้องเรียนว่ากองทัพเรือเนี่ยโดยท่านผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการป้องกันจันทบุรีและตราดเนี่ยท่านก็ออกมายอมรับนะครับแล้วว่าเป็นความบกพร่องของทหารในพื้นที่จริงแล้วก็ท่านก็ได้กำชับไปในหน่วยงานในพื้นที่ว่าห้ามไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกครับอย่างนี้ฮะก่อนที่ผมจะไปที่คุณเทพไทยเราได้มีการทักท้วงไปที่ทางกัมพูชาใช่หรือไม่ฮะบอกว่าเนี่ยคุณเอาธงเราไปใช่หรือเปล่าทันทีที่เกิดเหตุนะครับทางผู้บังคับหน่วยทหารฝ่ายเราก็คือท่านผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรีเนี่ยก็ได้โทรหาในฐานระดับสูงท่านหนึ่งนะครับเป็นตำแหน่งท่านคือผู้บัญชาการภูมิภาคฐานที่3ส่วนหน้านะครับก็ถามว่ารับทราบเหตุการณ์นี้ไหมเป็นว่ามีธงชาติไทยหายไปในพื้นที่ของอธิปไตยของไทยทางฝั่งนู้นก็ปฏิเสธมาว่าไม่ใช่การท่านไม่รับทราบเรื่องนี้แล้วก็ยืนยันว่าไม่ใช่เป็นการกระทำของทหารฝ่ายกัมพูชาครับยืนยันมาแบบนั้นยืนยันมาแบบนี้ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าตกลงสุดท้ายใครเป็นคนเอาไปครับแต่อย่างที่เรียนคุณทินก็คือผมเรียนว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างห่างไกลคนที่ไม่มีวัตถุประสงค์เฉพาะเนี่ยการเข้าถึงพื้นที่เนี่ยโดยไม่มีเหตุจำเป็นโดยเฉพาะในยามวิกาลเนี่ยเป็นเรื่องยากอันนั้นเราไปตีความนะครับคุณผู้ชมครับผมขอเนี่ยมาที่คุณเทพไทยนิดนึงนะฮะเรื่องของธงเอาละไว้ตรงนี้นะครับแต่มันจะไปเกี่ยวข้องคุณเทพไทยอยากแสดงความคิดเห็นก็ได้นะแต่ผมอยากจะถามคุณเรื่องของหวังอี้ไม่ผมว่าคือธงเนี่ยคือผมเห็นข่าวนี้มานานแล้วแหละพอสักพักหนึ่งคราวนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยความเห็นผมเนี่ยผมก็เข้าใจนะว่าการขโมยธงเนี่ยมันเป็นเรื่องเชิงสัญลักษณ์คือเราก็ไม่รู้ว่ามันจริงๆเลยคนปกติมันจะเอาไปทำอะไรผมจะถามเอาธงเอาอะไรใช่ไหมนอกจากมันกวนอวัยวะเบื้องล่างใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็เอาไปคราวนี้ผมก็เห็นว่ามันพอมันเอาไปเช่นนี้นะความเห็นผมเนี่ยก็มีสื่อโซเชียลแหละปั่นเยอะครับแล้วก็มากันแน่กันแหนทหารอันนี้พูดไม่ได้ว่าอยู่หน้าทหารแล้วพูดเอาใจทหารนะว่าโอ้ยธงผืนเดียวรักษาไม่ได้จะรักษาผืนแผ่นดินไทยแบบนี้นะพวกโซเชียลปั่นไงปั่นในทำนองอย่างนี้คือจริงๆเนี่ยเขาต้องเข้าใจว่ามันไม่มีใครคาดคิดหรอกว่าธงที่ปักเพื่อแสดงดินแดงไทยเนี่ยมันมีคนบ้าๆบอๆมาขโมยไปและตรงนั้นเนี่ยบางคนบอกติดวงจรปิดมาติดได้ไงโฆษกบอกว่าไฟก็ไม่ถึงมันจะติดไปได้ยังไงใช้แบตเตอรี่เหรอมันไม่ลงทุนโซลาร์เซลล์ไม่ถึงลงทุนขนาดนั้นครับธงผืนเดียวคือผมก็จะบอกเขาไงว่าถ้าคุณต้องการจะเอาธงเนี่ยคุณก็ไปซื้อก็ได้สั่งที่ Lazada อะไรก็ได้เยอะแยะไปธงถ้าจะเอานะแล้วมาขโมยไปทำไมทำให้มันเป็นประเด็นทำไมก็หยามไงเย้ยหยันไทยบอกยามก็ยิงปืนก็มาดิเอาตรงเขาเรียกยามเขาเรียกขี้ขลาดตาขาวขโมยธงแน่จริงมันก็เดินมาดิมาถึงกับชักธงลงแล้วก็นี่แสดงว่าคุณเทพไทยเชื่อว่าเป็นฝั่งตรงข้ามกัมพูชามาขโมยแน่นอนมันจะฟังจากพยานนี่สอบถามจากโฆษกบอกว่าลมก็ไม่แรงไงถ้าลมแรงมันจะปลิวขาดใช่ไหมแล้วก็พอลมไม่แรงดูรูปร่างดูท่าทางดูอะไรแล้วเนี่ยบริบททั้งหมดแล้วเนี่ยแสดงว่ามนุษย์เป็นฝีมือของมนุษย์แต่ว่ามนุษย์ชาติไหนก็ไม่รู้นะชาติคนหรือชาติแมวก็ไม่รู้ครับโอเคนั่นคือประเด็นนะเรื่องของธงนะครับคราวนี้มาต่อเนื่องกับเรื่องของท่านหวังอี้หน่อยนะฮะคือนี่คือความพยายามของทางกัมพูชาเพื่อที่จะแทรกแซงหรือเพื่อที่จะทำลายบรรยากาศยั่วยุไทยทั้งที่ทางด้านของรัฐมนตรีการต่างประเทศของจีนท่านหวังอี้เดินทางมาที่ไทยและทำหน้าที่เหมือนคล้ายๆกาวใจ
เพื่อที่จะบอกว่ากัมพูชาไม่ละเขาไม่อยากจะสู้ละนะครับไม่อยากจะมีปัญหาไม่อยากจะทะเลาะกันอยากจะหาทางออกร่วมกัน แต่ด่านหน้าเป็นอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเรามีคลิปอีกนะฮะเรามีคลิป3 คลิปนะครับที่ฝั่งของกัมพูชาเนี่ยยั่วยุ ใช่ ฝั่งเรานะครับมันก็เลยค้านกันอยู่นะฮะตกลงเบื้องหน้าพูดอย่างหนึ่งเบื้องหลังทำอย่าง พูดอย่างทำอย่าง คุณ ม องไง ตี ครับ สองหน้าฮิตทูเฟสตีสองหน้าพูดภาษาฝรั่งหน่อยดิเพื่ออุนเซนฟังอยู่ไง hit to face ตีสองหน้าเอาตรงๆ โอเคตีสองหน้าใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยให้อุนเซนได้รู้ด้วยคุณตีสองหน้า คือผมก็เขาว่าไอ้หวังอี้มาเนี่ยนะครับก็เอาเงี้ยผมว่าคิดว่าเนี่ยเขาก็คงจะไปปรับทุกข์กับหวังอี้แหละว่ามันแย่แล้วมันไปไม่รอดแล้ว แล้วเขาก็ต้องยอม คุณจะไม่ยอมได้ไงผมว่านี่เผลอๆมันจะแกงลูกกินแล้วนายพวกนั้นอดอยากอะคุณตอนนี้หนักใช่ไหมกัมพูชา หนักดิ ว่าหนัก เอาเมื่อก่อนรายได้มาจากไหนอะจากแก๊งสแกมเมอร์ใช่ไหมแก๊งคอร์เซนเตอร์ เปิดด่าน ตอนนี้ปราบเรียบมาจากนักท่องเที่ยว ครับ นักท่องเที่ยวแมวไหนจะไปอะไม่มีนักท่องเที่ยวไปแม้แต่คนหนึ่งไม่มีใครไปเอารายได้มาจากไหนเอาเกษตรกรสินค้าทางการเกษตรจะส่งมาขายไทยปกติมาส่งขายไทยผ่านมาทางด่านทางอะไรเนี่ยเราปิดด่านมันขายไม่ได้จะไปขายใครขายเวียดนามก็ไม่ซื้อขายลาวก็ไม่ซื้อมันก็เจ๊งอะดิมาเอาตังค์ที่ไหนน่ะมันก็ไม่มีตังค์ใช้มันก็เจ๊งก็ต้องไปหาหวังอี้ไงเบยมือขอหวังอี้ก็ต้องบอกว่าเฮ้ยคุณทะเลาะกันอย่างนี้มันจะลำบากนะโอเคท่านหวังอี้พูดอย่างนี้แต่มีโอกาสไหมที่ฝั่งกัมพูชาอาจจะออกมาปฏิเสธก็ได้บอกเฮ้ยเราไม่ได้ขอให้ท่านหวังอี้เป็นคนกลางนะถ้าคุณมาปฏิเสธลองดิผมว่านะถ้าว่าคุณปฏิเสธหวังอี้หน้าแตกหวังอี้เสียว่าเราไม่ได้เป็นคนขอแต่ท่านหวังอี้เป็นคนเสนอตัวเป็นคนกลางเองหรือเปล่าถูกต้องก็หวังอี้เสียไงถ้าหากว่าฮุนเซนมาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้บอกหวังอี้นะหวังอี้เสียเหมือนหวังอี้มาพูดเองไงปูข่าวไงแล้วกล้าเหรอนู่นเจ้าเสียนู่นอะไรนู่นรักษามะเร็งต่อมน้ำเหลืองอยู่ที่ปักกิ่งเดี๋ยวก็ตัดสายออกซิเจนหรอกไม่มีทางเลยเชื่อเลยผมว่านะเขมรเนี่ยผมว่ามันรักษาหน้าแค่นั้นแหละมาทั้งนี้นักเนื้อกับเราเลยเอาจริงๆผมว่าหัวหดเอาละผมไม่ใช่ทหารเนี่ยนะพี่ปารัตทหารเนี่ยรู้แต่ผมเชื่อนะนี่ผมทำนายมาตลอดเลยว่ามันปากกล้าขาสั่นพูดไปอย่างนั้นแหละพูดเอาใจมวลชนคนในกัมพูชาไงว่าตัวเองไงจะสู้ตัวเองไงเพื่อจะหวังคะแนนนิยมหวังเรตติ้งไงแต่ว่าตัวจริงจะสู้ได้ไงผมจะถามนี่เอาอย่างนี้คุณเทพไทยดูฮะคุณผู้ชมดูแฟ้มภาพท่านปารัตดูนะครับท่านหวังอี้เดินคู่กับท่านฮุนมาเน็ตก็คือนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาถ้าตัดภาพไปปีที่แล้วถ้ามีนะทีมงานมีแฟ้มภาพปีที่แล้วหรือเปล่าเพิ่งปีที่แล้วเองนะแล้วมาดูภาพท่านฮุนมาเน็ตตอนนู้นกับตอนนี้หลายคนบอกโอ้โหทำไมฮุนมาเน็ตท่านดูอาวุโสขึ้นเยอะจะใช้คำภาษาชาวบ้านคือแก่ลงเยอะเลยเครียดนะดิคนเครียดจะแก่มันจะบอกให้ถ้าไม่เครียดเนี่ยจะหนุ่มเนี่ยใครดูรายการคุณนะแล้วผมมาออกอย่างนี้นะไม่เครียดจะหนุ่มอายุจะยืนแต่ว่าดูแล้วเครียดแทนนะพี่คุณเครียดแทนอะไรคุณสมัยนี้คุณหนุ่มมากเลยเจอผมออกมาเนี่ยนี่บังเอิญที่คุณเครียดแทนที่คุณแก่เพราะว่าเดือนหนึ่งผมมารายการคุณครั้งไงถ้าผมมาทุกวันเนี่ยคุณจะได้หนุ่มกว่านี้เยอะโอเคงั้นเดี๋ยวจะบอกทีมงานโปรดิวเซอร์นะฮะน้องโบจัดการให้หน่อยนะครับคุณเทพไทยก่อนที่ผมจะกลับไปที่ท่านปารัตนะครับคุณเทพไทยบอกว่าตอนนี้กัมพูชาคือหลังพิงฝาแล้วใช่ไปไม่รอดแล้วเลยต้องหาทางผ่านจีนเพราะว่าท่านหวังอี้ไปที่กัมพูชาก่อนนะใช่ก่อนที่จะมาที่ประเทศไทยนะนั่นหมายความว่าไม่ไหวแล้วไปไม่รอดใช่หรือไม่ตอนนี้ใช่เลยตอนนี้นะหมายความว่าตอนนี้เนี่ยภายในเขาอะสภาพกัมพูชาเขาเรียกว่าจะแกนะจะแกแปลว่าจะแกแปลว่าหมาจะแกกับพลอยจงกับป๊อปแปลว่าหมาจนตรอกอันนี้จริงใช่ไหมผมไม่พูดภาษากัมพูชาผมไม่รู้ผมจริงนี่ผมเรียนผมตอบโต้กับจะแกจะบานกับป๊อปแปลว่าหมาจนตรอกตอนนี้สภาพของฮุนเซนอยู่ในหมาจนตรอกผมรู้ว่าฮุนเซนเนี่ยมอนิเตอร์รายการคุณอยู่เพราะวันก่อนไปอ้างอิงรายการนี้ผมออกกับคุณก็ปาไปอ้างอิงไงเพราะผมพูดภาษาคแมร์แกฟังได้ไงผมก็เลยบอกสภาพแกตอนนี้เนี่ยอยู่ในหมาจนตรอกโอเคจนตรอกหรือไม่จนตรอกคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะคุณผู้ชมอย่าไปไหนว่ากัมพูชาจนตรอกยังไงนะครับคุณผู้ชมครับแต่ตอนนี้ก่อนที่จะไปพักนิดเดียวฮะท่านปารัตครับการที่จีนเสนอตัวเป็นกาวใจระหว่างไทยกับกัมพูชาในจังหวะนี้ในมุมของทหารมีอะไรน่ากังวลหรือเปล่าครับหรือต้องโฟกัสอะไรเป็นพิเศษไหมฮะในมุมของความมั่นคงจ
จริงๆต้องเรียนว่าจากข้อมูลที่ได้รับทราบนะครับการเยือนของท่านหวังอี้ในครั้งนี้เนี่ยท่านก็มาย้ำจุดยืนเรื่องความเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่างไทยกับจีนนะครับแล้วท่านก็มาในกรอบความร่วมมือแม่โขงล้านช้าง ซึ่งก็ประกอบด้วย5 ประเทศในภูมิภาคนะครับก็คือเมียนมานะครับลาวกัมพูชาเวียดนามและไทยแล้วก็กับจีนนะครับเพราะฉะนั้นการมาย้ำเตือนในเรื่องของการเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์เนี่ยแล้วก็ไทยเนี่ยเป็นผู้เล่นหลักในภูมิภาคซึ่งจะสร้างเสรีภาพภูมิภาคเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญทีนี้กรณีเรื่องการเป็นกาวใจหรือไม่นั้นผมเข้าใจว่าหลังจากที่ได้มีการหารือในวงเล็กของท่านหวังอี้กับท่านนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยผมทราบว่าทางท่านรัฐมนตรีศรีศักดิ์ท่านได้ออกมาแถลงไปเรียบร้อยแล้วผมเชื่อว่าในสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีออกมาให้พูดเนี่ยก็คือมาพูดนั้นเนี่ยก็คือเป็นเรื่องที่ได้มีการคุยกันจริงๆแล้วก็ได้รับฉันทามติของทั้ง2 ฝ่ายในการให้ข่าวแต่ในเรื่องของการเป็นกาวใจเนี่ยบางทีผมเชื่อว่าอาจจะไม่ถึงขั้นขอเปิดด่านหรอกครับเพราะว่าผมต้องเรียนว่าแมสเซจเนี้ยยังไม่มีข้อความนี้มาถึงกองทัพแต่อย่างใดแล้วผมก็เชื่อมั่นนะครับเชื่อมั่นท่านรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศของจีนเนี่ยคือทางจีนเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับไทยแล้วก็ในช่วงความขัดแย้งที่ผ่านมาจีนเข้าใจไทยมาโดยตลอดนะครับว่าเรามีสถานะอย่างไรแล้วก็จุดยืนเราคืออะไรจุดยืนเราคือไม่ลุกรานก่อนนะครับแล้วเราก็ตอบโต้เท่าที่จำเป็นการป้องกันตนเองเพราะฉะนั้นจีนเข้าใจเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าในเรื่องของการที่จะมาขอให้เปิดด่านคงไม่มีเพราะว่าท่านนายกท่านก็ย้ำชัดเจนอยู่หลายครั้งแล้วผมว่าก็เป็นสิ่งที่ในเวทีเหล่านี้คงไม่ได้มีการหารือกันในลงลึกขนาดนี้ครับแต่มันก็เกิดกรณีนี้ขึ้นครับคุณผู้ชมพรรคทหารเขมรเขาก็อัดคลิปนะฮะอัดคลิปบอกว่าความกลัวต่อทหารไทยเป็นศูนย์นั่นหมายความว่าเขาไม่กลัวทหารไทยเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับในขณะเดียวกันโฆษกกองทัพบกของเรานะครับท่านวินไทยสุบารีก็บอกว่าให้เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชามันจะมีอะไรหรือเปล่าขออนุญาตพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาฟังต่อสักครู่เดียวครับสนับสนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้กลับมาต่อนะครับรายการถกไปเถียงในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับยังอยู่กับคุณเทพไทยเสนพงศ์นะครับแล้วก็ท่านพลเรือโทและพลเรือตรีขออภัยปารัตน์อันนี้ผมเพิ่มยศให้ท่านเลยอันนี้แสดงว่าอนาคตใกล้แล้วไม่เดือนเมษาเนี่ยอาจจะได้คำสั่งนี้ใช่ไหมพลเรือโทเพิ่มยศให้เลยสาธุนี่สาธุท่านบอกเบาได้เบาเบาได้เบาไม่ท่านก็โบยบอกว่าพอดีท่านนายพลทินตั้งให้ผมไม่ใช่เราฝากเนื้อฝากตัวก่อนได้มันทนท่านบอกใจเย็นใช่ท่านพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์นะฮะโฆษกกองทัพเรือนะครับคุณผู้ชมพูดคุยกันต่อนะฮะเอางี้ไปดูคลิปที่ทหารเขมรอัดนะฮะคุณผู้ชมครับมีการตั้งข้อสังเกตว่าพฤติกรรมของทหารของกัมพูชายังสวนทางนะฮะกับภาพนะของท่านหวังอี้มาที่ประเทศไทยแล้วท่านพูดชัดเจนว่าทางด้านของกัมพูชาเนี่ยเหมือนแบบโอเคไม่อยากจะสู้รบอะไรกับไทยแล้วอยากจะหาทางออกร่วมกันนะครับคุณผู้ชมครับโดยกัมพูชามีเหตุการณ์3 เหตุการณ์เดี๋ยวผมจะไล่ทีละเหตุการณ์นะครับเป็นการปรากฏภาพชาวกัมพูชาเดินถ่ายคลิปวิดีโออย่างอิสระเข้ามาในพื้นที่คลองน้ำใสนะฮะที่อำเภออรัญญประเทศและจังหวัดสระแก้วนี่นะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ทหารไทยเพิ่งทวนคืนมานะฮะเคลียร์ทุ่นระเบิดเรียบร้อยแล้วแล้วมีการขึงนะเทปขาวแดงตามแนวเขตเอาไว้นะครับเหตุการณ์นี้ทำให้ฝ่ายของทหารไทยก็เกิดความกังวลว่ากัมพูชาอาจจะแอบเอาทุ่นระเบิดใหม่มาฝังมาซุกซ่อนไว้อีกใช่หรือไม่บางกรมจำเรียบสว่างพระองค์ว่าคณีนี่บางคนขึ้นปรยจองทองปอกระหอมสอดอันนั้นเพลาเหนียวดาวบางพระองค์นะเพลาเหนียวเวลามาได้เยอะแต่เวียเธอเพลาบางพระองค์เวียจองปรยนั่งหน่อไม่เพลาเวียปีอะไรนี่ให้บางอะไรนี่คือเพลาเวียบางพระองค์เนี่ยนั่งเพลาเจียดเวียเราเลยนกลาโลเวียเราดำดมเพลาเจียดเวียบางพระองค์ให้เพลาเวียจองปรยไหลเวียดาเลยยังโชว์ทอนยังซูมบางพระองค์คือเราเว้นเกี่ยวรมดานเยอะไหลพนมหาใบบางปอนเวียเกี่ยวเป็นเต้นเนาะวิจัดนึงเราเชียดนึงมองไปให้เชียดับแมนไพ่แมนยังโชว์แต่ปีใดเยอะนั่นก็ทอดดอลเลยบางปอนนะทอดสกามเพียบเวียแต่เห็นเวียเมียนบางปอนนมนึงพายจะปีใบเนี่ยได้
เดี๋ยวต่อกันคลิปที่2นะครับก่อนที่จะวิเคราะห์คลิปที่2และคลิปที่3คลิปที่2เหตุการณ์ที่2เป็นภาพทหารกัมพูชามีการสวมชุดเกราะแล้วก็ติดอาวุธจัดเต็มอัดคลิปวิดีโอไลฟ์แบบสดๆรายงานสถานการณ์ให้กับผู้ที่ติดตามหรือ FC ในโซเชียลมีเดียนะครับเขาพูดว่าอะไรไปฟังฮะสั้นๆ16 วิ នៅព្រំដែនមែនកន្លែងក្តៅ បាទ និយាយថាសុបាយចិត្ត thế này thật ạ ណាហត់ចង់និយាយថានៅព្រំដែនមែនកន្លែងក្តៅមែនប៉ុន្តែអារម្មណ៍ភ័យខ្លាចគឺ0អត់មាន vậy chắc là อุ้ยความกลัวเป็นศูนย์นะคุณเทพไทยความกลัวเป็นศูนย์นะแม้อากาศจะร้อนจะเหนื่อยแค่ไหนแต่ความกลัวเป็นศูนย์ฮะกลัวไทยเป็นศูนย์คลิปต่อมาคลิปสุดท้ายก่อนที่จะพูดคุยกับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านเป็นคลิปทหารกัมพูชาเกลี้ยวกราดใส่ทหารไทยไปชมครับ អារម្មណ៍ភ័យខ្លាចគឺ được chưa chạy lên lên chạy lên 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 một nhiên một nhiên chạy lên lên đi lương nhá vào căn đây lại đi khôn thôi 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 phải ơi ơi quạt quạt khăn không thôi mà thôi lười lười thôi ấy lười ê nó quạt khăn không bay bên này quạt khăn không ọt chân nhỉ chân clear không นี่นะครับคุณผู้ชมครับคลิปล่าสุดนี้นะอันนี้นะเนี่ยที่เปิดไปเมื่อสักครู่มีการตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะเป็นพื้นที่ซัมแตอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับก็เป็นคลิปจากไทยเบอร์มาเรลเวย์นะฮะทางรถไฟสายมรณะนะฮะนี่คือเพจขอบคุณด้วยนะครับอย่างนี้คุณเทพไทยครับมันสวนทางกับสิ่งที่ท่านหวังอี้พูดเลยได้แบบนี้มันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้ว ไอ้พวกนี้พวกทหารเลวหน้าค่ายพวกไม่มีวินัยไอ้พวกนี้พวกเห่อโซเชียลคุณดูดิเล่นโซเชียลทหารก็จะมีกล้าทหารไทยผมว่าไม่เอาเลยจะโชว์โซเชียลอย่างเงี้ย แสดงว่านี่ ศัตรูก็จับได้หมด นี่คือทำคอนเทนต์ คอนเทนต์ถูกไม่มีอะไรหรอกกล้ากลัวหัวหดเจอลูกน้องพี่ปารัตก็เรียบร้อยครูแค่พูดเสียงแข็งหน่อยเนี่ยก็ไปแล้ววิ่งหางตูดแล้ว เราไม่ต้องกังวลเรื่องคลิปเหล่านี้แหละ ไม่นะผมว่ามันสร้างคอนเทนต์มากกว่ามันคือคุณต้องเข้าใจนะว่ากัมพูชามันโซเชียลมันเพิ่งระบาดมาไม่นานมานี้เพราะคุณจะเห็นอินฟลูโซเชียลของไอ้เขมรเนี่ยเยอะมากนะเฮอกันไงเหมือนกับเด็กเฮออะไรนะเขาเรียกอะไรนะเหมือนกันแหละเด็กเพิ่งมีเหมือนกันอันเนี้ยก็เหมือนกันแหละก็เพิ่งได้โซเชียลก็เนี่ยก็มาถ่ายกันอยู่เนี่ยแล้วก็โพสต์อย่างเนี้ยแล้วก็สื่อเราก็ตามมาคืออย่างนี้เนี่ยผมเนี่ยเชื่อหวังอี้นะผมก็คิดว่าหวังอี้แหละที่มานะเขาก็อยากจะมาคุยแล้วก็มาพูดให้ไทยเนี่ยเข้าใจแล้วเขาก็ประทับใจเพราะว่าโอ้โหมารอบนี้คุณต้องเห็นนี่หวังอี้เขาคนปกติเวลาไปต่างประเทศนะผู้นำไปต่างประเทศนะคนขับรถเนี่ยมันต้องใช้พลขับรถใช่ไหมล่ะแต่นี่มาเมืองไทยนายกขับรถให้คุณเห็นไหมล่ะนายกเชิญเลยแบมือนั่งหน้าเลยแกงงใหญ่เฮ้ยนั่งทำไมนั่งหน้าพอนั่งหน้าปั๊บเดี๋ยวไอจะขับให้อยู่ให้ก็ขับใช่ไหม ขึ้นไปแล้วท่านนายกก็เดินมา เห็นไหมซึ่งท่านหวังอี้ขึ้นรถไปแล้วนะฝั่ง นั่นนะไงก็ให้ขึ้นทางนู้นไงปกติก็นั่งหลังไงพวกบอดี้การ์ดนี่เลิกลักเลย เลิกลักไปไม่ถูกเลยนะ ไปไม่ถูกจริงๆนะสงสัยท่านนายกเปิดประตูให้ท่านหวังอี้ขึ้น ไปนั่งนี่เลยชี้เลยนั่งนี้ เลิกลักเลยนะเอาพูดตรงๆนะแล้วดูดิอ้าวคือนายกแกมีจิตวิทยามันก็แกจะโชว์รถBYD ไงของแกไงรถจีนไงเอาใจขนาดไหนคุณดูดิใช่แต่ในทางของป้องกันภัยโปรโตคอลเนี่ย ไม่มีอย่างนี้ฝั่งจีนนี่คือเลิกลักเลยเลยเอายังไงไปอย่างน้อยก็น่าจะมีคนที่เป็นล่ามหรือคนจีนเป็นบอดี้การ์ดบอกนะขึ้นไปต้องมีว่าอย่างนี้แหละนายกอนุทินเขาเป็นคนอย่างนี้แหละแกสบายแบบเบิร์ดสบายถูกใจก็คบกันแบบตรงใจอะไรเงี้ยง่ายอะไรเงี้ยโอเคคุณเห็นไหมล่ะนี่แล้วคุณไม่ได้คะแนนเนี่ยขับรถเลยพาไปกินร้านไอ้เชฟแมนอะไรเนี่ยนะเนี่ยคุณดูระดับนี้ระดับนายกขับรถไอ้หวังอี้นั่งโอเคเพราะฉะนั้นกรุงเทพไทยกำลังจะบอกว่าไอเหตุการณ์อัดคลิปพวกคอนเทนต์โซเชียลจากฝั่งกัมพูชาไม่ต้องไปกังวลมากนะครับแต่ในเวลาเดียวกันท่านโฆษกกองทัพบก
บอกว่ายังไงก็ต้องเฝ้าระวังชายแดนไทยกัมพูชาอย่างใกล้ชิดนะครับซึ่งเมื่อวานนี้เองนะฮะท่านพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกก็บอกว่าผบทบได้กำชับให้หน่วยในพื้นที่ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องฟังนะฮะคำว่าอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องส่วนสถานการณ์ในปัจจุบันภาพรวมในรอบเดือนที่ผ่านมายังไม่พบการยั่วยุที่รุนแรงแม้จะมีเหตุการณ์ประปรายนะฮะแต่เจตนาไม่ชัดเจนท่านปารัตน์ครับแม้ภาพรวมชายแดนไทยกัมพูชาเหมือนว่าจะไม่มีการยั่วยุที่รุนแรงณตอนนี้แต่ผบทบสั่งการให้เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดทางกองทัพเรือเองครับในฐานะท่านโฆษกตรวจพบสัญญาณหรือว่าความเสี่ยงหรือว่าความผิดปกติความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติจากฝั่งกัมพูชาบ้างไหมครับก็ยืนยันตามท่านวินไทยนะครับก็คือทางผู้จัดการทหารเรือก็ได้กำชับเช่นเดียวกันนะครับหลังจากที่ได้มีการลงนามในถ้อยแถลงร่วมเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม ปี 68 นะครับในการหยุดยิงนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราได้ตกลงกันทั้งหมด 16 ข้อนะครับซึ่งเป็นที่ยอมรับกันทั้งสองฝ่ายในนั้นเนี่ยมีอยู่หลายข้อที่เป็นประเด็นสำคัญนะครับซึ่งมันจะนำไปสู่ความมีเสถียรภาพและความไว้วางใจซึ่งกันและกันซึ่งถ้าดีที่สุดเนี่ยอาจจะนำไปสู่การเจรจาหรือฟื้นความสัมพันธ์ในอนาคตอย่างไรก็ตามเนี่ยกองทัพเนี่ยยังเฝ้าระวังก็คือยังจับตาดูการปฏิบัติของทั้ง 16 ข้อตาม Joint Statement ของทางฝั่งกัมพูชาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแนววางกำลังที่เราเรียกว่า Troop Deployment Line ซึ่งอยู่ในข้อ 2 ของ Joint Statement นะครับซึ่งแนววางกำลังเนี่ยมีความสำคัญมากเพราะว่าวันที่เราหยุดยิงเนี่ยการวางกำลังอยู่ตรงไหนให้อยู่ตรงนั้นจะไม่มีการรุกคืบไปข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นทั้งสองฝ่ายเนี่ยเหมือนจะมีเส้นกติกาเหมือนจะมีเส้นผมเรียนว่าไม่ใช่เกี่ยวกับเขตแดนนะครับเป็นเส้นที่หยุดยิงนะครับหยุดตรงไหนหยุดตรงนั้นนะครับเมื่อเราหยุดตรงไหนอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเป็นการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่งหากอีกฝ่ายหนึ่งล้ำแนวเขตแดนล้ำแนววางกำลังขึ้นมามันอาจจะมองได้ว่าเป็นการยั่วยุเป็นสร้างการยั่วยุฝ่ายตรงข้ามเพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีที่เห็นตามคลิปนะครับก็เป็นเรื่องที่ผมเชื่อว่าทั้งกองทัพบกและกองทัพเรือมีความกังวลซึ่งมันอาจจะลุกลามบานปลายเป็นน้ำพึ่งหยดเดียวในอนาคตได้มีโอกาสเพราะฉะนั้นผมจะเรียนว่าใน Joint Statement นั้นมีความสำคัญเรื่อง Troop Deployment Line เพราะฉะนั้นเมื่อมีการวางแนววางกำลังเรียบร้อยแล้วตกลงทั้งสองฝ่ายว่าข้ามเส้นนี้ทั้งสองฝ่ายก็ไม่ควรละเมิดเพราะการละเมิดเนี่ยนำไปสู่การยั่วยุนะครับการยั่วยุมันจะไปต่อเรื่องอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องที่1ผมยกตัวอย่างกรณีการวางลวดหนามของทหารไทยเนี่ยมันเป็นการแสดงเส้นแนววางกำลังนั้นเพื่อให้ฝั่งกัมพูชาได้เห็นแล้วก็ฝั่งเราก็ได้ทราบว่าตรงนี้คือแนววางกำลังที่เราควบคุมอยู่เพื่อไม่ให้เกิดการละเมิดและการกระทบกระทั่งจนเป็นเหตุรุนแรงรวมถึงบางพื้นที่ที่มีการใช้ตู้คอนเทนเนอร์มาทดแทนซึ่งก็จะเห็นว่ามันสามารถแก้ปัญหาได้สิ่งที่ในบางเรื่องที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นอย่างเช่นกรณีของทหารทั้งสองฝ่ายและตัวเองมาเจอกันแต่ถ้ามันมีตู้คอนเทนเนอร์บางซะมันก็ลดความรุนแรงได้อันนี้ก็เป็นข้อดีส่วนเรื่องที่เรากำลังรอดูอยู่ก็อีกหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสแกมเมอร์ก็ดีเรื่องของการดีมายนิ่งคือการเก็บกู้ทุนระเบิดก็ดีก็เป็นการดำเนินการที่เรายังไม่เห็นความคืบหน้าของฝ่ายกัมพูชามากนักนะครับซึ่งตรงนี้มันจะท้อนให้เห็นถึงความจริงใจของฝ่ายตรงข้ามนำมาสู่คำตอบของคุณทีนว่าเมื่อเราได้ตกลงกันทั้งหมด16ข้อว่าจะทำ1 2 3 4ถึง16แล้วเนี่ยเมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยยังทำไม่ครบมันจะนำไปสู่การไว้วางใจได้หรือครับมันก็ตอบได้ง่ายๆว่าณวันนี้ทั้งกองทัพบกและกองทัพเรืออย่างเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดครับโอเคชัดเจนเพราะฉะนั้นเรายังไม่ไว้วางใจนะครับเราประมาทไม่ได้แน่นอนประมาทไม่ได้นะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามนะครับเพราะว่ากัมพูชาเขาหลังพิงฝาเดี๋ยวจะมีข้อมูลมาให้นะฮะว่าหลังพิงฝายังไงคุณเทพไทยมองยังไงท่านปารัตน์มองยังไงคือประเด็นที่1ครับส่วนประเด็นสำคัญที่จะถามท่านปารัตน์เลยก็คือ MOU 44ที่ทางด้านสมช.จะชงให้คณะรัฐมนตรีบอกยกเลิกไปเลยแล้วใช้อังคลอสแทนในมุมของทหารมองเรื่องนี้อย่างไรแล้วมันจะนำไปสู่การใช้อังคลอสได้จริงหรือเปล่ายกเลิก MOU 44พักสักครู่ช่วงหน้าครับ สนับสนุนโดยยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลต I Herb You Sugar Free ชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด
กลับมาครับคุณผู้ชมถกไม่เถียงในช่วงนี้นะฮะคุณผู้ชมครับยังอยู่กับท่านโฆษกกองทัพเรือนะครับท่านปารัตน์นะฮะแล้วก็คุณเทพไทยเสนาพงศ์นะครับคุณผู้ชมเรามีโหวตนะอันนี้เตือนกันสั้นๆนิดเดียวนะครับคุณผู้ชมครับสามารถที่จะโหวตได้ใน YouTube นะฮะเราถามว่าทุเรียนลูกละ100คืนนี้คุณจะซื้อไหมน่าสนใจนะผลโหวตนะเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์กันต่อแต่ที่แน่ๆคุณเทพไทยนิดเดียวสั้นๆเพราะผมจะพูดถึงเรื่องของทุเรียนด้วยที่ตอนนี้กลายเป็นดราม่ากระแสสังคมนะตอนนี้เลยครับ100 บาทมีหลายคนบอกเฮ้ยนี่มันทำตลาดพังนะคุณเทพไทยมองไงสั้นๆนิดเดียวเดี๋ยวค่อยวิเคราะห์เพิ่มเติมก็เรื่องปกติทางการตลาดไงอ๋อนี่คือทำตลาดแล้วคุณเห็นไหมสายการบินมัน300 บาท500 บาทบินได้อะไรเงี้ยการทำการตลาดไม่ต้องกังวลใช่ไหมอย่าไปกังวลเลยถ้าขายเป็นเดือนขายทุกวันเลยน่าจะกังวลเป็นทุ่มตลาดใช่ไหมจะไปส่วนเดือนอันนี้คืนนี้คืนเดียวมึงเอางี้คุณทานทุเรียนไหมทานทำไมจะไม่ทานซื้อไหมคุณจะซื้อไหมคืนนี้100ทำไมจะไม่ซื้อยกเว้นทุเรียนเน่าไม่ซื้อทุเรียนกินได้ผมซื้อโอ้นะฮะนี่คือท่านสุปจีกับคุณพิมพ์ริพายนะคุณผู้ชมครับวันนี้ใช่ไหมทุ่มหนึ่งเนาะทีมงานทุ่มหนึ่งเริ่มไลฟ์ใช่ไหมทุ่มหนึ่งใช่ไหมวันนี้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราพูดคุยตรงนี้เพิ่มเติมนะครับนี่คือความพยายามในการที่จะช่วยเศรษฐกิจของไทยนี่คือแค่หนึ่งทางนะครับจริงๆมันมีหลายทางมากนะครับแต่นี่เป็นหนึ่งตัวอย่างแต่ถ้ามาดูเศรษฐกิจของกัมพูชาณตอนนี้เขาบอกว่าหลังพิงฝาอย่างไรเดี๋ยวจะวิเคราะห์ไส้ในจริงๆมันมีรายละเอียดเยอะนะเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบสั้นๆแล้วกันไส้ในของประเทศเพื่อนบ้านของเราที่เราเห็นเขานะฮะออกมาขยับนู่นขยับนี่จริงๆแล้วเนี่ยสถานการณ์ข้างในนี้ของกัมพูชากำลังเผชิญสิ่งที่เรียกว่าวิกฤตหลังพิงฝาจริงหรือเปล่าไล่เรียงตั้งแต่ระดับรากหญ้าก่อนคุณผู้ชมครับแล้วค่อยๆไล่ไประดับภาพใหญ่นะฮะเมื่อวานนี้ท่านพลเอกรังสีมารายการก็พูดชัดเจนบอกว่าตอนนี้ธนาคารเขมรเนี่ยเจ๊งไปแล้ว4 แห่งระดับรากหญ้านะครับเริ่มมีชาวบ้านออกมานะครับบอกไม่ไหวแล้วเพราะอะไรเพราะรายงานของ World Bank ระบุว่าสถานการณ์ระดับรากหญ้าเข้าขั้นวิกฤตอย่างน่ากลัวเพราะหนี้สินภาคครัวเรือนพุ่งสูงติดอันดับโลกแล้วนะครับปัจจุบันกัมพูชาเป็นประเทศที่มีสัญญาเงินกู้รายย่อยนะครับสูงถึง 3.1 ล้านฉบับก็คือ3 ล้าน 1 แสนฉบับจากครัวเรือนทั้งหมดเพียง3 ล้าน 8 แสนครัวเรือนเท่านั้นนะฮะหมายความว่าแทบทุกบ้านเนี่ยเป็นหนี้นะแทบทุกบ้านเป็นหนี้สิ่งที่น่าตกใจยอดหนี้เฉลี่ยต่อคนสูงกว่ารายได้ทั้งปี4 เท่าตัวถ้าพูดแบบเห็นภาพชัดๆง่ายๆก็คือว่ายอดหนี้ชาวกัมพูชาเฉลี่ยต่อคนอยู่ประมาณ $5,800 ก็ประมาณ 200,000 บาทแต่รายได้ของเขาเฉลี่ยต่อหัวต่อปีนะฮะประมาณ 48,000 บาทแต่หนี้เขา 200,000 เท่ากับว่า4 เท่าเกือบ4 เท่าอ่ะกับรายได้ของเขาอ่ะเป็นทั้งประเทศคุณจะว่าหรือว่านั่นเนี่ยชาวบ้านก็ต้องกัดฟันขายที่ดินทำกินเพื่อใช้หนี้กันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับไอ้นี่คือระดับรากหญ้าพี่เทพไทยหนักนะตอนแรกเขาบอกว่าอะไรมีชาวบ้านจากตอนที่เราเกิดสถานการณ์แล้วเขาเรียกคนเขากลับมาฮะแรงงานประมาณ 900,000 ใช่ไหมมีงานให้ทำมีงานท่านบอกถูกแล้วมีงานให้ทำกลับมาเถอะมีงานให้ทำเข้ามากลับคนก็กังวลก็กลับกันเท่าไหร่เกือบล้านคนอ่ะเป็นเชิญชวนแกบังคับจะยึดที่เขาด้วยไงถ้าไม่ไปอ่ะยึดที่เขาด้วยไปไม่มีงานทำไม่งานทำไปก็ให้ข้าวสารก็บอกไปเลยคุณไม่ต้องกลัวไปแล้วเนี่ยข้าวกินมีให้5 กิโลเงี้ยให้5 กิโลก็สัปดาห์เดียวก็ไม่พอแล้วก็หมดไงถ้าหมดก็ตัวใครตัวมันและโรงงานก็เจ๊งหมดปิดหมดแล้วไปทำงานที่ไหนอ่ะคนก็อดอยากอ่ะที่คุณบอกว่าเป็นหนี้กี่ครัวเรือนทั้งประเทศรวมไปถึงอุนเซนด้วยก็แล้วกันอ่ะผมว่าอุนเซนก็เป็นหนี้เขาเยอะด้วยอุนมานิดด้วยเอาทั้งตระกูลทั้งโคตรเป็นหมดแต่เขาเงินเยอะนะเงินอะไรเมื่อก่อนมีนี่เพราะว่าเขาได้จากอะไรอ่ะจากแก๊งสแกมเมอร์ไงจากบ่อนการพนันคาสิโนไงแล้ววันนี้ใครไปเล่นน่ะบ่อนการพนันใช่ไหมแล้วก็ไอ้สแกมเมอร์ก็ถูกปราบถูกถล่มไปแล้วก็มีรายได้ที่ไหนอ่ะ60%ของประเทศรายได้ของเขาก็มาจากไอ้ธุรกิจมืดสีเทานี่แหละและตอนนี้มันหมดแล้วไงมันโดนหมดไงคราวนี้มันก็เลยเกิดคำถามคุณผู้ชมที่คุณเทพไทยพูดนี่ถูกต้องนะฮะนั่นหมายความว่าสถานการณ์บ้านเขาท่านปารัตน์ก็พอมีข้อมูลนะว่าเขาก็หนักเหมือนกันความพยายามในการลักลอบเข้ามาในประเทศไทยทางทหารเรือมีสังเกตการหรือว่าเห็นความเคลื่อนไหวนี้ไหมข้อที่1ข้อที่2เรื่องของการลักลอบขายน้ำมันด้วยอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ผมอยากจะเรียนถามท่านมาในโอกาสนี้เหมือนกันนะครับเป็นยังไงฮะสถานการณ์ขออนุญาตเรียนนี้ครับเอาเรื่องแรกก่อนเรื่องการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองมีไหมครับมีมาอย่างต่อเนื่องนะครับผมขออนุญาตให้ตัวเลขคร่าวๆนะครับตั้งแต่1 ตุลาเป็นต้นมาจนถึงสิ้นเดือนมีนาเนี่ยตัวเลขคร่าวๆน่าอยู่ที่เกือบ900 คนที่จับได้ผมใช้คำว่าแค่จับได้นะที่จับได้900นะครับจับได้แล้วก็เข้ามาในต่างกรรมต่างวาระกันนะครับมีตั้งแต่ชาวต่างชาตินะครับที่อาจจะใช้คำว่าแพรแตกมาจากแหล่งสแกมเมอร์แหล่งคาสิโนออนไลน์
นะครับมีทั้งชาวจีนนะครับชาวกัมพูชาแล้วก็ชาวต่างประเทศประเทศที่3ประเทศที่4มาอีกหลายประชาติอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งผมใช้คำว่าส่วนหนึ่งนะครับไม่ถึงกันน้อยแต่ก็ไม่เยอะมากแต่หลักๆเนี่ยคือชาวกัมพูชาครับชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ที่ทะลักเข้ามาไทยเนี่ยหลบหนีเข้าเมืองเข้ามาเนี่ยเพื่อมาหางานทำวันนี้จากการซักถามเวลาเราจับกลุ่มเนี่ยเราก็ซักถามว่ามายังไงใครพามาก็ได้รับคำตอบส่วนใหญ่เนี่ยต้องการเข้ามาในสู่พื้นที่ตอนไหนของประเทศไทยเพื่อมาหางานทำนั่นหมายแล้วก็วิธีการมาเนี่ยที่เราสังเกตหลายครั้งเนี่ยก็คือมาหอบลูกจุกหลานกันมามีเด็กมาด้วยนั่นหมายความว่ายกครัวกันมานะครับมันไม่ใช่พฤติกรรมแบบสมัยก่อนก็คือมาเดียวมาหางานทำแล้วส่งเงินกลับปัจจุบันเนี่ยมีเด็กมาด้วยเหตุผลก็คือลองวิเคราะห์ต่อนะครับว่านั่นหมายความว่าเหมือนเทครัวกันมาแล้วล่ะนั่นหมายความว่ามันอาจจะเกิดความยากลำบากจริงในฝั่งนู้นในการหางานทำซึ่งส่วนใหญ่ก็ยอมรับครับว่าไม่มีงานทำตกงานแล้วก็พอไม่มีงานทำก็ไม่มีรายได้ไม่มีอาจจะกินเพราะฉะนั้นก็ยอมเสี่ยงทั้งที่รู้ว่าทหารไทยเนี่ยเราเข้มงวดชายแดนนะครับปิดด่านมาตลอดแล้วก็จับมาตลอดนะครับจับได้ก็ผลักดันกลับจับได้ก็ผลักดันกลับนะครับแต่อะไรก็ตามเขายังอยากเสี่ยงอยู่อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งโอเคท่านผมขออนุญาตท่านนิดเดียวนะฮะคุณผู้ชมสแกน QR Code ครับเดี๋ยวเราไปต่อกันในออนไลน์เพราะทางทีวีเวลาของเราหมดลงแล้วนะครับไปที่เทโรดิจิทัลใน YouTube นะ Facebook ถกไปถึงตอนนี้เลยฮะเดี๋ยวไปพูดคุยกันต่อเพราะว่าประเด็นนี้ประเด็นสำคัญนะนี่คือความมั่นคงของประเทศเลยนะถ้าลักลอบเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นจุดที่อาจจะเราต้องรับมือดีๆนะไม่งั้นมันจะบานปลายได้นะคุณเทพไทยนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่อยากเรียนถามท่าน MOU 14 ยกเลิกเราใช้ UNCLOS แทนตรงนี้ทางทหารเรือมองยังไงคุณเทพไทยมองยังไงไปต่อกันในออนไลน์ทีวีขอบคุณทั้งสองท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับยังมีเรื่องของแบงค์ด้วยนะปิดไปแล้วนะครับ4 แห่งนะครับแล้วกำลังจะเจ๊งอีกนะฮะน่าสนใจมากติดตามครับออนไลน์สวัสดีครับไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เลือกสิ่งที่ใช่ ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้นกลับมากันต่อนะครับถกไปถึงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมครับยังอยู่กับ2ท่านนะฮะท่านโฆษกกองทัพเรือนะฮะท่านพลเรือตรีปารัตน์รัตนชัยพันธ์นะครับรวมถึงนักวิเคราะห์การเมืองอิสระและอดีตสสนครศรีธรรมราชนะครับคุณเทพไทยเสนพงศ์นะครับซึ่งเป็นเจ้าสำนักด้วยนะฮะในการทำนายหลายๆอย่างนะครับคุณผู้ชมครับหมอดูอ่ะหมอเดาคู่หมอเดาคุณผู้ชมแน่นอนหลักใหญ่ใจความของการสนทนาวันนี้คือสถานการณ์ไทยกับกัมพูชาซึ่งเราต้องไม่ประมาทจากที่ฟังทั้งสองท่านเล่ามาแล้วก็วิเคราะห์กันมานะครับคุณผู้ชมครับก็ต้องห้ามลดการเด็ดขาดและผมเรียนถามท่านปารัตน์ถึงกรณีของความเคลื่อนไหวของฝั่งกัมพูชาว่ามีอะไรที่มันผิดปกติมาหรือเปล่าท่านปารัตน์ก็พูดแล้วผมก็ค่อนข้างที่จะตกใจนิดนึงกับสถานการณ์ที่ตอนนี้ชาวกัมพูชาเนี่ยพยายามลักลอบเข้ามาประเทศเราครับจำนวนมากซึ่งจำนวนนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนจะมาเดี่ยวเพื่อที่จะมาหางานทำหางานปุ๊บได้เงินปั๊บส่งกลับประเทศแต่นี่ไม่ใช่ยกครัวมาเริ่มเห็นเป็นครอบครัวมาเพราะอะไรเพราะว่ากลับมาถ้าสมมติเขามาเดี่ยวมาทำงานส่งเงินกลับไปเงินอาจจะไม่ถึงหรือไม่รู้นะเขาเอาญาติพี่น้องเอาลูกมาที่นี่ดีกว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้ก็วิเคราะห์เบื้องต้นว่าหนึ่งก็คือการเอาเด็กเนี่ยเด็กตัวเล็กๆเนี่ยหลบหนีข้ามแดนมาด้วยก็เป็นเรื่องเสี่ยงเพราะฉะนั้นแสดงว่าเขามีความจำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นสภาพบ้านเรือนฝั่งนู้นเนี่ยหรือสภาพเศรษฐกิจหรือการหางานทำหรือการหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องคงเป็นเรื่องลำบากจริงๆครับคือถ้าให้ผมวิเคราะห์นะครับเชิญครับก็เมื่อก่อนเนี่ยเข้ามาคนเดียวไงพอมาคนเดียวปั๊บเนี่ยแล้วก็อุนเซนมันขู่ว่าจะปิดด่านคราวนี้ถ้าเขาไม่กลับเขาก็ลูกเมียเขาอยู่ที่นู่นไงเขาก็ต้องกลับใช่ไหมวันนี้ก็มาหมดเนี่ยปั๊บถ้าอุนเซนจะปิดด่านก็ไม่สนหรอกก็มาหมดแล้วไงมาอยู่เมืองไทยเขาก็โอเคก็ทำงานรับใช้ทำงานเมืองไทยไงคือเขาก็รู้ว่าเมืองไทยมันมีรายได้ไง
อยู่ที่นู่นมันไม่มีรายได้ แต่ว่าถ้าเขาไม่กลับก็ไม่ได้เพราะวุนเซนขู่สารพัดใช่ไหมจะยึดที่ดินบ้างอะไรบ้างเขาก็กลัวเขาต้องกลับพอกลับปั๊บเนี่ยเขาก็ไม่มีรายได้ทำอะไรไม่ได้เขาก็จะเป็นต้องมาก็ถือว่าเหมือนมาตายดับหน้าเอาจริงๆถ้าไม่ลำบากจริงๆใครมันจะจากบ้านเกิดเมืองนอนมาผมถามจริงคุณเทพไทยแต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยมันก็ต้องยอมรับว่าการที่จะลักลอบเข้าในประเทศมันอาจจะต้องมีการอำนวยความสะดวกโดยคนในพื้นที่ความหมายคืออาจจะเป็นคนที่มีอำนาจในการปล่อยเข้ามาหรือเปล่าอันนี้คุณมองไงเดี๋ยวผมคือทหารเขาต้องปฏิบัติตามหน้าที่อยู่แล้วนะครับตำรวจทหารตำรวจชายแดนเขาต้องแต่ว่าคือบางทีพลเมืองชายแดนเนี่ยบางทีมันก็รู้จักกันนะมันรู้จักพึ่งพาอาศัยกันเพราะว่าคือไอ้ที่เรารบกันเนี่ยเราไม่ได้รบประชาชนเราไม่ได้รบกันนะครับคือผู้นำประเทศเขาหาเรื่องและปลุกปั่นให้คนเขาเนี่ยเกลียดคนไทยแล้วคนไทยก็เลยไม่พอใจไปด้วยไงเพราะฉะนั้นเวลาคนที่โบยชายแดนบางทีก็ผมเห็นชายแดนหลายประเทศเขารู้จักกันอะไรกันเขาก็อยากจะมาแต่หากจะถามว่าคนชายแดนรู้เห็นเป็นใจไหมคือถ้ากฎหมายมันออกอย่างนี้ก็ไม่มีใครกล้านั่นหรอกเพราะทุกคนคือตอนนี้ความรู้สึกของคนไทยไม่ว่าคนไม่ใช่ทหารนะหรือไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐนะคนไทยด้วยกันยังหวาดระแวงพูดก็พูดนะยังกลัวเลยผมดูจากโซเชียลไงคุณสังเกตดูนะถ้าหากว่าพอพูดเรื่องคอมเมนต์นะโหอารมณ์ขึ้นทันทีเลยแหละชาวบ้านนะใช่ครับอันนี้ผมว่าที่ต้องแก้คือผมก็วิตกมากเลยนะคือผมไม่อยากจะให้ชนชาติเนี่ยมันโกรธกันเกลียดกันมันไม่ใช่ระดับประชาชนมันคือระดับมันเป็นเรื่องของระดับผู้บริหารผู้ชนชั้นปกครองถ้าฮุนเซนตายฮุนเซนเป็นลมตอนนี้เบาหวานขึ้นตาอยู่แล้วฮุนเซนนะมันจะตายอยู่แล้วคุณรู้เลยคุณรู้ข้อมูลขนาดนั้นผมรู้เดี๋ยวเมื่อก่อนกินไอ้นั่นไงคุณเห็นไหมกินสตาร์บัคกินสตาร์บัคตอนนี้ไม่กินแล้วสตาร์บัคกินแก้เปล่าใส่ชาเฉยเข้าไปสดชาเฉยอยู่คุณสังเกตดูท่านประหลัดหัวเราะทำให้ท่านหัวเราะเนี่ยท่านโฆษกก็จริงผมเอาเรื่องจริงมาพูดไงผมเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นไงคุณแล้วคุณดูเดี๋ยวเมื่อก่อนเห็นไหมฮุนเซนเราไปสนามกอล์ฟไปขับรถกอล์ฟไงก็โชว์ไอ้นี่แหละโชว์สตาร์บัคนี่แหละและทั้งประเทศมีสตาร์บัคอยู่6 ร้านประเทศไทยซอยเดียวมีเป็น10 ร้านคนละเรื่องกันไงเบาหวานขึ้นตายอยู่แล้วเพราะมารักษาเมืองไทยไม่ได้เมื่อก่อนจะมารักษาเมืองไทยไงตอนนี้มารักษาเมืองไทยไม่ได้เพราะเราแจ้งความมาแล้วเราจะจับไงเพราะมันยิงถล่มไอ้ปั๊มน้ำมันไงใช่ไหมมันก็ไปไหนจะไปอย่างนี้ก็ไปจีนคราวนี้เนี่ยมันจะตายอยู่แล้วถ้าหากฮุนเซนตายเป็นลมไปนะมันก็มีคนใหม่มาปกครองผู้ปกครองคนใหม่ก็อาจจะดีกับไทยก็ได้เราบ้านพี่เมืองน้องกันไงคือเราย้ายประเทศไม่ได้ยังไงมันต้องพึ่งพาแล้วยิ่งคนเราเนี่ยเกิดน้อยนะประเทศไทยเราเกิดน้อยแรงงานเราน้อยไงมันก็ต้องพึ่งพาแรงงานกัมพูชาพม่าลาวแน่นอนที่สุดแล้วคุณบอกโอ้ยไม่เป็นไรกัมพูชาไม่เอาแรงงานเราไปเอาบังกลาเทศไปเอาอินเดียโอ้ยากมากเพราะว่ามันวัฒนธรรมมันต่างห่างกันมากมันจะเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นยังไงเราก็ต้องพึ่งพาเขมรเราก็ต้องดีเพราะทั้ง2ประเทศเนี่ยผมก็คิดว่าเอาละระยะยาวผมว่าเหมือนกับท่านปารัตว่าเลยยังไงก็ระยะยาวมันก็ต้องมาคุยกันนะจะเจรจาได้เมื่อไหร่ก็รู้แต่ต้องคุยสุดท้ายมันคือจบลงในการเจรจาแม้แต่สหรัฐอิหร่านสุดท้ายมันก็ต้องจบลงที่การเจรจาแต่จะเจรจาตอนไหนเจรจาอย่างไรนั่นเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับแต่ตัดภาพขออนุญาตกลับมาที่ท่านปารัตนิดหนึ่งท่านปารัตให้ข้อมูลที่น่าสนใจบอกว่าตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วนะจนถึงเมื่อประมาณสิ้นเดือนของมีนาคมนะครับมีการจับผู้ที่พยายามลักลอบเข้ามาจากฝั่งกัมพูชาเข้ามาเนี่ยท่านบอกว่า900 คนเกือบ900นะเกือบ900ท่านนี่คือจับได้ครับแสดงว่ามันมีจำนวนที่ยังจับไม่ได้ก็อาจจะมีเล็ดลอดเข้ามาได้จริงๆถูกต้องไหมครับซึ่งตัวเลขที่แท้จริงของคนที่เข้ามาจริงๆมันเป็นหลักพันหลักหมื่นหรือเปล่าท่านคือต้องใช้คำต้องเรียนอย่างนี้ครับอย่างข้อมูลที่ผมให้ไปเนี่ยก็คือประมาณ900เนี่ยคือเฉพาะชายแดนจังหวัดจันทบุรีซึ่งมีความยาวประมาณเกือบ100 กิโล100 กิโลก็กรุงเทพสระบุรีครับนี่คือตั้งแต่ตุลาจนถึงมีนาจนถึงสิ้นมีนาก็คือตุลาพฤศจิกายนธันวาคม6 เดือน900ครับส่วนตราดอีกต่างหากนะครับส่วนตราดก็อาจจะน้อยหน่อยเพราะว่าตราดเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นชุมชนขนาดเล็กนะครับแต่จังหวัดจันทบุรีเนี่ยด้วยสภาพภูมิประเทศเขาเป็นพื้นที่ราบมันเอื้ออำนวยต่อการผ่านเข้าออกตามช่องทางธรรมชาติมากกว่าตราด
นะครับตราดเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ลักษณะเป็นภูเขานะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขที่ไปเยอะๆเนี่ยก็จะไปเยอะที่จังหวัดจันทบุรีทีนี้ผมจะขอเรียนต่อก็คือไม่เฉพาะจังหวัดจันทบุรีนะครับพื้นที่ตามแนวชายแดนทางทะเลก็มีประเด็นนะครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่เราเริ่มมีการปะทะกันเนี่ยก็พื้นที่ทางชายแดนก็ถูกปิดโดยคำสั่งของกฎอัยการศึกนะครับ12 ไมล์ทะเลนะครับก็เหมือนรั้วชายแดนทางทะเลที่มีการปิดห้ามส่งสินค้าผ่านเข้าออกนะครับทีนี้ก็กฎอัยการศึกเนี่ยมันครอบคลุม2 จังหวัดก็คือจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราดช่วงแรกๆก็อาจจะมีเรือที่ออกไปจากจังหวัดอื่นนะครับซึ่งไม่ใช่2 จังหวัดนี้ซึ่งอยู่นอกกฎอัยการศึกก็มีการลำเลียงทางทะเลผ่านไปซึ่งตรงนั้นเนี่ยกฎหมายยังไปไม่ถึงนะครับก็ใช้ช่องทางด้านนอก วิ่งอ้อมใต้ผมใช้คำวิ่งอ้อมใต้ก็เหมือนรั้วในทะเลเนี่ยไทยกัมพูชาเนี่ย12 ไมล์ก็คือประมาณ24 กิโลนะครับแล้วก็อ้อมใต้ลงไปอีกแล้วก็ย้อนขึ้นมาซึ่งก็มีโอกาสเล็ดรอดได้นะครับรวมถึงกรณีที่มีคลิปเรื่องน้ำมันเถื่อนเนี่ยจะถามท่านประเด็นเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่เขาจะวิ่งอ้อมใต้ผมใช้คำว่าอ้อมใต้อ้อมแนวรั้วของเรารั้วทางทะเลซึ่ง12 ไมล์ทะเลเนี่ยของเราเนี่ยตั้งแต่ชายแดนจังหวัดตราดลงมาถึงตามแนวเส้นทิศทางที่211องศาที่211นะซึ่งเป็นแนวที่เรายึดถือนะครับลากมาในทะเลเนี่ยในพื้นที่ตรงนั้นนะเราวางกำลังมาโดยตลอดก็คือกองเรือมีกองเรือเฉพาะกิจอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นตลอดเวลาจากทัพเรือภาคที่1มีการตรวจการด้วยอากาศยานมีการตรวจการทางอิเล็กทรอนิกส์ทางเรดาร์ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเชื่อว่า12 ไมล์ทะเลตรงนั้นเนี่ยน่าจะค่อนข้างเข้มงวดพอควรคงจะหลุดรอดยากเพราะฉะนั้นโอกาสลักษณะเรือที่อยู่ในคลิปเนี่ยอาจจะมาจากด้านใต้คืออ้อมใต้ว่างั้นใช้คำว่าอ้อมใต้คือมานอกเขตอาณาเขตประเทศไทยซึ่งเราไม่สามารถที่จะเข้าไปทำอะไรได้ผมต้องเรียนว่าอ่าวไทยกับอาณาเขตประเทศไทยเป็นคนละเรื่องกันต้องขออนุญาตเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้ไม่ใช่พอบอกอ่าวไทยแล้วมันคือเป็นของเราทั้งหมดไม่ใช่ครับอ่าวไทยคือชื่อเรียกแต่อาณาเขตของประเทศไทยคือ12 ไมล์ทะเลออกจากปลายแหลมออกจากปลายจังหวัดตราดนั่นคือเขตของประเทศไทยออกไปไกลกว่านั้นเนี่ยอำนาจในการใช้กฎหมายของเจ้าที่ฐานเรือในทะเลจะลดลงตามลำดับจนถึงไปถึงเขตเศรษฐกิจเฉพาะซึ่งเรามีอำนาจแค่การแสวงหาทรัพยากรพอไปทะเลหลวงไม่มีกฎหมายอะไรไปถึงแล้วครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นเขตที่แสดงว่ามันก็ยังมีช่องที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ที่ในคลิปนี่คือเป็นคลิปที่ออกมาพักใหญ่ๆแล้วนะครับคุณผู้ชมครับที่ทางด้านของกัมพูชาเขาอัดคลิปแล้วก็พูดภาษากัมพูชาแล้วมีเรือที่มีธงชาติไทยติดอยู่ก็คือเหมือนมาเทียบกันแล้วก็เหมือนถ่ายน้ำมันกันอะไรประมาณนี้น้ำมันเขียวอะเนาะนี่น้ำมันเขียวก็น้ำมันประมงนะน้ำมันเขียวอะใช่อันนี้ก็เป็นน้ำมันเขียวน้ำมันประมงถ้าน้ำเงินน้ำมันบนนี่น้ำมันบุรีรัมย์น้ำเงินไงน้ำเงินโอเคน้ำมันบุรีรัมย์แล้วใครเติมมาน้ำมันบุรีรัมย์พี่หาเรื่องให้ผมอีกแล้วไม่ผมกำลังเสนอว่าถ้าหากว่าช่วยชาวประมงให้ใช้น้ำมันสีเขียวจะไม่เข้าใจไม่เขียวคราวนี้เขาจะช่วยเกษตรกรที่อยู่บนบกผมก็บอกว่าถ้างั้นก็น้ำเงินไงในน้ำเงินจะครองเมืองแล้วนี่เอาน้ำเงินไปเป็นสีน้ำเงินก็จบผมเสนออ้าวถ้าน้ำเงินเหรอน้ำมันสีเขียวน้ำเงินบุรีรัมย์ก็มันบุรีรัมย์มันสีน้ำเงินอยู่แล้วแล้วน้ำมันเขียวไม่พะเยาเหรอฮะน้ำมันเขียวมันเพิ่งมาจากพะเยาโอ้ยพอเหอะท่านปลัดอึดอัดแล้วเนี่ยพวกเอง2 คนนี่อะไรกันนะฮะคุณผู้ชมวิเคราะห์กันต่อไส้ในของกัมพูชาเมื่อสักครู่นี้ผมอยู่ในทางทีวีผมบอกระดับรากหญ้าถูกต้องไหมครับที่เกิดปัญหาและหนี้ครัวเรือนต่างๆนะครับเกือบทุกครัวเรือนมีหนี้นะคราวนี้คือระดับสถาบันการเงินกันต่อคุณผู้ชมครับพอชาวบ้านเขาไม่มีเงินจ่ายเนาะไม่มีเงินจ่ายใช้สอยนะคุณผู้ชมสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรฮะมันลามมาถึงธนาคารครับตอนนี้อัตราหนี้เสียหรือว่า NPL non performing loans เนี่ยฮะในกัมพูชาเนี่ยพุ่งแตะระดับ 9% ในช่วงต้นปี 2569 นี้เองนะครับซึ่งถือเป็นระดับที่สูงที่สุดในรอบกว่า 10 ปีสถาบันการเงินกำลังแบกรับความเสี่ยงมหาศาลถ้าพูดง่ายๆนะครับก็คือชาวบ้านไม่มีปัญญาในการใช้หนี้คืนนะภาษาชาวบ้านแบบอย่างนี้เลยคุณผู้ชมครับ NPLไปหนักเลยนะฮะสำหรับกัมพูชาตอนนี้แล้วอย่างที่ท่านพลเอกรังสีพูดไปเมื่อวานนี้นะครับว่ามีสถาบันการเงินมีแบงค์นะปิดไปแล้วเจ๊งไปแล้ว4 แห่งด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับรายละเอียดสั้นๆก็มี Prince Bank เจ๊งไปปี 2025 ก็คือปีที่แล้วหลังถูกคว่ำบาตรจากสหรัฐและอังกฤษจากเหตุที่นายเฉินจื้อประธานกลุ่มบริษัท Prince Group มีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายสแกมเมอร์ข้ามชาติยังมี Panda Bankชื่อแบงค์ชื่อแพนด้านะครับถูกสั่งระงับกิจการตามมาเป็นแห่งที่2เมื่อช่วงกุมภาพันธ์
ที่ผ่านมานี่เองนะครับโดยข้อมูลจากสื่อกัมพูชาระบุว่าเกิดจากสถานะทางการเงินที่ทรุดหนักและไม่สามารถดำเนินการตามเกณฑ์ของธนาคารกลางได้ต่อมาธนาคารฮุยวันฮะเว็บไซต์ผู้จัดการออนไลน์รายงานว่าเมื่อวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมามีกลุ่มผู้เสียหายประมาณ 200 คนรวมตัวประท้วงและปิดถนนหน้าสำนักงานใหญ่ NBC ในกรุงพนมเปญนานหลายชั่วโมงนะครับนี่ภาพนี้ฮะเพื่อเรียกร้องเงินคืนหลังจากที่บริษัทในเครือฮุยวันถูกสั่งปิดกิจการไปแล้วตั้งแต่กลางปี 2568 กลางปีที่แล้วส่วน APD Bank หรือว่า Asia Pacific Development Bank ยังไม่พบรายงานการล้มละลายชัดเจนในปี 2569 แต่มีข่าวคาดการณ์ในโซเชียลว่าอาจจะเป็นรายต่อไปเนื่องจากว่าหนี้เสียเนี่ยสูงมากและเมื่อกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี่เองสื่อกัมพูชาคีรีโพสต์รายงานว่ามีลูกค้าหลายร้อยคนแห่เข้าคิวที่ธนาคาร APD มีไหมนี่เข้าคิวแบบนี้เพื่อถอนเงินฮะเพราะเกิดความไม่เชื่อมั่นธนาคารส่วนสาเหตุความแตกตื่นเพราะธนาคารประกาศหยุดให้บริการชั่วคราวก็คือฝากถอนโอนไม่ได้โดยอ้างว่าปรับปรุงระบบ IT ขออภัยตอนแรกบอก3วันก็เลื่อนเป็น5วันตั้งแต่วันที่11ถึง15มีนาคมทำให้คนกลัวว่าธนาคารจะล้มหรือว่าจะปิดกิจการถาวรอีกหรือเปล่าและล่าสุดเมื่อวานนี้นะฮะคีรีโพสต์ก็มีอัปเดตเพิ่มเติมว่าเกิดเหตุปะทะกันระหว่างลูกค้าของธนาคารและกองกำลังรักษาความปลอดภัยและมีรายงานว่าผู้ได้รับบาดเจ็บระหว่างการประท้วงหลายรายนะครับไปดูความชุลมุนกันหน่อยฮะba cho nó hưởng ấy thế ba lên đi ba thì chúng ta nó tôm nó thang mà mấy mong chịu luôn คุณผู้ชมครับก็ถือว่าวุ่นวายเลยนะคุณเทพไทยแบบนี้คือท่านปารัตกัมพูชาไม่มีประกันเงินฝากนะครับความหมายคือถ้าล้มถ้าคุณมีเงินในธนาคารหายหมดเลยนะครับถูกไหมถูกแต่ถ้าประเทศไทยของเรายังมีประกันเงินฝากรู้สึกจะถึงล้านหนึ่งมั้งบัญชีละล้านนี่ยังมีนะแต่ของเขาไม่มีเลยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคิดถึงความวุ่นวายที่เกิดขึ้นตอนนี้ของกัมพูชานี่คือเป็นภาพบางส่วนที่ออกมานะและยังมีรายงานนะครับวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมาสื่อกัมพูชา RFI Khmer รายงานข่าวว่าโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าในประเทศกัมพูชาได้ประกาศปิดกิจการอย่างเป็นทางการและถาวรโดยมีผลตั้งแต่วันที่ 27 เมษายนเป็นต้นไปเหตุการณ์นี้สร้างความตื่นตระหนกให้กับกลุ่มแรงงานที่ต้องกลายเป็นคนตกงานอย่างกระทันหันแบบนั้นเลยโดยสาเหตุหลักของการปิดตัวคือบริษัทได้อ้างว่ากำลังเผชิญกับปัญหาทางการเงินอย่างหนักและขาดสภาพคล่องครับซึ่งเป็นผลมาจากสภาพเศรษฐกิจที่ตกต่ำในปัจจุบันทำให้ธุรกิจได้รับผลกระทบจนไม่สามารถผลิตสินค้าต่อไปได้คือเมื่อก่อนอุตสาหกรรมสิ่งทอในกัมพูชาเยอะมากนะก็อย่างรีวายอย่างเงี้ยเกงยีนก็ไม่กินแคมปูเดียเยอะแยะไปหมดอะไรเงี้ยคือที่นั่นเมื่อก่อนแรงงานมันถูกไงแล้วก็พวกสิ่งทอต่างๆเสื้อผ้าแบรนด์เนมก็ไปเย็บที่นั่นเยอะแต่ตอนนี้ไม่มีใครลงทุนไม่มีใครไปด้วยใครกล้าล่ะใครกล้าแล้วยิ่งมีปัญหากับอเมริกาด้วยมีปัญหากับชาติตะวันตกด้วยเรื่องสแกมเมอร์ด้วยเราปิดสแกมเมอร์เลยจบเอวังก็มีด้วยประกาศชนี้จบเลยจะหนักกว่านี้อีกนะฮะแน่นอนถ้าไปเรื่อยๆจะหนักกว่านี้คือแบงค์เนี่ยนะไม่ว่าประเทศไหนก็ตามเอาถ้าประชาชนแห่ไปถอนนะเจ๊งทุกรายล้มทุกรายเพราะอะไรเพราะแบงค์เนี่ยเขาฝากก็จริงแต่เขาไม่ได้สำรองไว้ที่แบงค์เนี่ยเขาต้องปล่อยกู้ใช่ไหมล่ะปล่อยกู้หมดแล้วถ้าคนฝากทุกคนมาถอนคืนเนี่ย
จบดิเขาจะไปเอาที่ปล่อยกู้มาคืนได้ไงอ่ะ พัง ไอ้ถอนคืนนี่ถอนเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่าไอ้ที่ไอ้กู้เนี่ยต้องถึงดิวถึงจะเรียกคืนได้ใช่ไหมพังทุกราย อันนี้รับรองได้แบบนี้เจ๊ง ถ้าเราวิเคราะห์เพิ่มเติมท่านปารัตน์ ครับ คุณเทพไทยก็คือถ้าสถานการณ์เป็นอย่างนี้จริงเนี่ยความพยายามในการที่จะยั่วยุหรือสร้างสถานการณ์ตามชายแดนตอนเนี้ยเล็กๆน้อยๆตอดเล็กตอดน้อยทำคลิปอะไรเนี่ยเพื่อที่จะให้เห็นว่าเฮ้ยจะไทยจะอะไรกับเราจะหมายถึงพูดถึงในนามของกัมพูชานะเฮ้ยไทยมันจะอย่างนี้นะไทยอย่างนี้นะเราต้องทำอย่างนี้ยั่วยุตรงเนี้ยเพื่อที่จะเอาเรื่องของความรักชาติตรงเนี้ยมากลบกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นภายในของเขานี่เป็นยุทธศาสตร์ของเขาได้ไหม ผมว่าไม่น่าไหวนะครับ ไม่ไหวใช่ไหมไม่ไหวแล้วนะเพราะเขาใช้มุกนี้มาตลอดนะครับ ถูกต้องไหมฮะ ผมเชื่อว่าเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยในกัมพูชาค่อนข้างมีวิกฤตรุนแรงจริงนะครับแล้วก็เชื่อมั่นว่าก็จะได้รับผลกระทบมากขึ้นเรื่อยๆจากสถานการณ์ในตะวันออกกลางเนี่ยมันทำให้ทุกประเทศในโลกได้รับผลกระทบ ซึ่งก็ไม่พ้นไม่เว้นกัมพูชาเพราะฉะนั้นกัมพูชาที่เดิมทีเราได้รับผลกระทบจากการปิดด่านชายแดนทางบกหมดแล้วนะครับเรายังกระทบต่อจากสถานการณ์ในตะวันออกกลางเนี่ยแน่นอนว่าเขาต้องแย่มากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าการที่จะมายั่วยุชายแดนเล็กๆน้อยๆเพื่อจะไปแก้ปัญหาเศรษฐกิจผมว่าวิธีนี้ไม่น่าได้ผลนะไม่น่า ตอนนี้ ได้ผล ไม่ได้แล้ว ไม่น่าได้ผล ก่อนหน้านี้คือเขาก็ใช้วิธีนี้ อาจ แบบ จะ เนี้ยแบบนึกออก ครั ว่า บ พอมีอะไรนิดนึงก็แบบ ครับ เอาชาติ ครับ กัมพูชา คือเมื่อ ชาติ ก่อน ยม เนี่ยเมื่อก่อนมันมีปัญหาเศรษฐกิจไง อืม เมื่อก่อนมันมีปัญหาเรื่องการเมืองเรตติ้งของฮุนมาเน็ตเนี่ยตกต่ำฮุนเซนก็ปั่นกระแส ให้เห็นว่าฮุนมาเน็ตเนี่ยเป็นวีรบุรุษเป็นผู้นำที่เข้มแข็งให้เรตติ้งทางการเมืองสูง แต่ว่าพอตอนนี้เนี่ยมันมีวิกฤตเศรษฐกิจพอวิกฤตเศรษฐกิจมันเกี่ยวกับปากท้อง มันไม่ได้ความรู้สึกของประชาชนไงประชาชนไม่มีข้าวจะกินเนี่ยมึงจะปลูกให้รักชาติขนาดไหนมึงรักชาติได้ยังไงอ่ะเพราะท้องมันหิวอ่ะคนที่บ้านไม่มีจะกินไงแล้วจนถึงวันนี้เนี่ยนี่ล่าสุดนี่ผมเห็นข่าวสัก2-3 วันมั้งฮุนเซนประกาศรับบริจาคเงินไอ้อะไรมากู้ทุนระเบิดอ้าว รับบริจาค ครับกับต่างชาติไง ใช่ ใช่ไหมต่างชาติ ใช่ ผมเห็นนะฮุนเซนประกาศว่าคือมันก็หาเงินไง ต่างชาติเขามีการบริจาคเป็นระยะเป็นทุกๆ ปีอยู่แล้วนะครับอย่างญี่ปุ่นนี่ก็บริจาคให้ไปกู้ทุน ก็นี่แหละ ระเบิดอยู่วแต่จากเหตุการณ์ครั้งเนี้ยมันทำให้เห็นว่าตกลงคุณเอาเงินไปกู้ระเบิดจริงหรือเปล่า ก็ไม่ก็เอาเงินมาหมุนก่อนไงฮุนเซนก็ผมบอกแล้วว่าฮุนเซนมันอาการหนักแล้วคุณจะให้ทำยังไงล่ะจบแหละเชื่อผมว่าฮุนเซนเนี่ยคือหมายว่าขึงเขาเรียกว่าขึงพืชไว้อย่างนี้นะปิดด่านนะ ลากยาวๆ แล้ก็ตีกรอบ ไป ยาว ยาวๆเลยนะครับ ไอ้ที่มาบอกให้ปิดสัก100 ปีที่มันโม้อะว่าปิดสัก100 ปีเนี่ยลองดูดิ ก็ปิดไปเลย ก็ปิดเราให้มันรู้ไป แต่ในเวลาเดียวกันก็มีคนที่อยู่ชายแดนของฝั่งไทยก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันจากการปิดด่าน ก็แน่นอนแหละจะทำไงล่ะเราก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรก็ต้องเสียสละเหมือนกันคนชายแดนเนาะการค้าชายแดนมันก็ซบเซาอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าผมก็เชื่อว่าคนไทยเขาก็รักอธิปไตยรักชาติ พอที่จะเสียสละได้ ผมขออนุญาตยืนยันตามที่คุณเทพไทยพูดนะครับจากการลงพื้นที่ในชายแดนเนี่ยรวมถึงหน่วยทหารที่อยู่ในพื้นที่นะครับเราได้รับการสนับสนุนจากประชาชนที่อยู่ตามแนวชายแดนด้วยดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการย้ำเรื่องขอให้กองทัพอย่าเพิ่งเปิดด่านนะครับเพราะว่าเขารู้สึกไม่ปลอดภัย เพราะว่าจะเห็นว่านอกเหนือจากปัญหาจากฝ่ายทหารแล้วเนี่ยการที่เกิดสภาวะที่วิกฤตในประเทศกัมพูชาเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดความไม่มั่นคงตามแนวชายแดนมากขึ้นอีกมีการทะลักของแรงงานข้ามชาติอาชญากรรมข้ามชาติก็จะตามมาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมยังเรียนว่าปัจจุบันเนี่ยถ้ามองประเมินสถานการณ์ทางความมั่นคงนะครับการปิดด่านณปัจจุบันเนี่ยยังคงมีความจำเป็นนะครับ ยาวๆไป ครับ มีหลายคนบอกยาว ครับ ๆแต่คุณเซนเขาบอกคุณยาวได้เลย500 ปีก็ไม่เป็นไรพฤศจิกายนปีที่แล้วเขาเพิ่งพูดใช่ไหมเขาไม่ได้รับผลกระทบอยู่แล้วปิดยาวๆ500 ปี yeah you can close the border for 500 years I don't care ก็ไม่แค่500 ปีปิดไปเหอะนั่นคือสิ่งที่คุณเซนพูดนะผมแปลเขาไม่ได้พูดภาษาอังกฤษนะเขาน่าจะพูดภาษาเขมรนะ ภาษาเขมร แล้วแปลเป็นภาษาอังกฤษให้ฟัง ก็เรียนว่ามันยังมีความไม่มั่นคงยิ่งประเทศข้างบ้าน ยิ่งเขามีความไม่มั่นคงสูงเนี่ยความไม่มั่นคงเนี่ยมันจะอาจจะลามมาถึงบ้านเราได้ เพราะฉะนั้นเรื่องการดูแลความมั่นคงตามแนวชายแดน ถือว่าปัจจุบันมีความจำเป็นสูงครับครับคุณผู้ชมแต่มิวายนะคุณเทพไทยอินฟลูเอนเซอร์ของเขาคุณเทพไทยถือเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไหมผมไม่นะ คุณเป็นนักวิเคราะห์ การเมืองอิสระ
ต้องอิสระด้วยนะ ต้องมีคำว่าอิสระ อิสระ ไม่อิงกับ ไม่อิงกับ พรรค ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด อ่า เป็นกลางตรงไปตรงมา ชัด ว่า เจน ไปตามเนื้อผ้าชัดเจนไม่ต้องขยับเสา โอเค อ ไม่ต้องขยับเสาอ่ะ เมื่อก่อนก็ต้องขยับเสาเวลาให้มันชัดอะ คุณผู้ชมเจนซีหลายท่านงง เพราะ บาง ตอน ที นี้ไม่ เจน มี วาย เสา ก็ เลย ง ใช่ ง ไหม ไม่ต้องขยับเสารู้เรื่องไหมแปลว่าอะไรงงเขามาในยุคดิจิทัล จริง ของเราเป็นยุค เหรอ แอร์ล็อกนะท่านปารัตน์ เรามี เมื่อก่อนเรามีอะไร หนุนกุ้ง เพื่อให้ชัดทีวีงงใช่ไหมอ้าวงงคุณผู้ชมใครทันบ้างฮะยุคที่จะต้องมี หมุนเสา หมุนเสาหมุนเสารักลื่นสัญญาณ ทักมาหน่อยนะฮะคุณผู้ชมทักมาหน่อยนะครับ ไม่ต้องขยับเสาร วมถึงโหวตให้ผมหน่อยนะครับผมถามว่าทุเรียนลูกละร้อยคืนนี้คุณจะซื้อหรือไม่เดี๋ยวจะพูดคุยกันนะฮะเรื่องของการไลฟ์ขายทุเรียนระหว่างท่านสุปจีกับคุณพิมพ์ริพายวันนี้นะฮะ1 ทุ่มที่เขาจะไลฟ์กันนะครับนี่อ่ะมาโหวตโอ้โหผลโหวตออกมาเป็นอย่างนี้เลยเหรอเอาโอเคเดี๋ยวผมอธิบายทีนึงเรื่องของผลโหวตนะครับแต่ผมขออนุญาตนิดนึงอินฟลูเอนเซอร์กัมพูชากระแสโซเชียลครับของกัมพูชาเขาบอกว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่คนไทยเรียกชื่อเขาว่าบักเบิร์ดออกมาโพสต์คลิปเชิงเยาะเย้ยประเทศไทยโดยเชื่อมโยงเรื่องของความเชื่อว่าการที่คนไทยไปกราบไหว้ขอพรที่ปราสาทตาควายหรือปราสาทต่างๆเนี่ยเป็นเพราะคนไทยไม่มีความสุขเวรกรรมตามทันรังแกชาวกัมพูชาทำให้เจอแต่เรื่องร้ายๆเจอภัยพิบัติภัยธรรมชาติเจอพายุถล่มสารพัดบักเบิร์ดเอ้ยฟัง โอ้ยเป็นอย่างไรประเทศไทยตอนนี้อันใครบ้างที่ไปไหว้อยู่ที่ปราสาทอันตากใบปราสาทอันตะเมินตุยตะเมินพรมหรือศาสตร์เปรตวิเฮีย เวลาอันไปไหว้แล้วขอพรอะไรบ้างแล้วก็พูดอะไรบ้าง เพราะว่าตอนนี้ก็เห็นว่าประเทศกัมพูชาก็สงบดีนะในประเทศที่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างไปอ่ะทำไมมันถึงแบบเจอแต่สิ่งเลวร้ายทั้งประเทศ ไอ้นี่ นี่อินฟลูเอนเซอร์บักเบิร์ดนี่เจอ อันนี้มันพูดไทยพอพูดได้นิดๆหน่อยๆอันนี้ถ้าใครจำหน้าได้ผมว่าเข็นผักอยู่ที่ตลาดไทยอ่ะเมื่อก่อนอ่ะคนนี้เหรอผมว่าเข็นผักอยู่ที่ตลาดไทยแล้วตอนนี้พอคุณเซนเรียกกลับก็กลับไปไงพอกลับไปไม่รู้ทำอะไรก็เล่นไอ้โซเชียลไงดูดิ แล้วก็มา พูดไทยยังไม่แข็งแรงมาเยอะเย้ย เยอะบอกว่าเราไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วมาบอกว่าเราไม่ไหวแล้วต้องพึ่ง แล้วเขาพวกประเทศมันไม่ยิ่งกว่าที่เอารูปไปเอารูปทหารเอารูปพบกุ้งไปแม่ทัพกุ้งไปเผาไปไอ้เรือยิ่งกว่ามึงงมงายยิ่งกว่าอะไรอีกอย่างนี้มันลงทุนน้อยไอ้พวกนี้นะมีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวก็โพสต์ได้แล้วไม่ยากหรอกฟังมันมากเสียเวลา คุณผู้ชมในโซเชียลมีเดียของกัมพูชาก็ปรากฏคลิปของชาวสวนทุเรียนชาวกัมพูชาอัดคลิปร้องไห้ครับนี่คือบักเบิร์ดเขาพูดอย่างนี้นะแต่มันมีคลิปชาวสวนทุเรียนชาวกัมพูชาอัดคลิปร้องไห้เพราะพายุพัดลูกทุเรียนทั้งสวนของเธอหล่นระนาโอ้โหนี่น่าเห็นใจเธอเหมือนกันนะอันนี้พูดถึงในฐานะมนุษย์คนหนึ่งนะผลผลิตเสียหายทั้งหมดฮะเอาไปดูคลิปกันหน่อยครับชูฟิเลอร์ดาวมาต่ออดมันดำ ชาวสวนทุเรียนกัมพูชาถึงกับน้ำตาร่วงร้องไห้สะอื้นเลยนะครับเพราะว่าทุเรียนโดนพายุถล่มก็เป็นหล่นกันละนาวเลยฮะประคบประงมมาทั้งปีใกล้จะเก็บเกี่ยวอยู่แล้วครับเจอแบบนี้ครับเงินที่เห็นต่อหน้านี่หายวับไปกับตาเลยครับโอ้โหไม่ว่าที่ประเทศไทยหรือประเทศกัมพูชาครับโดนกันทั่วหน้าครับทุเรียนร่วงแบบนี้ครับกว่าจะติดดอกออกผลได้แล้วมาเจอฝนถล่มมันหล่นกันง่ายๆแบบนี้ก็โอ้โหครับไม่ว่าที่ไหนครับก็เสียใจกันทั้งนั้นแหละครับอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมผมไม่มีประสบการณ์เรื่องของสวนทุเรียนผมไม่แน่ใจว่าท่านปารัตน์พอมีประสบการณ์เรื่องเกี่ยวกับทุเรียนหรือเปล่าผมไม่ค่อยทานทุเรียนครับแต่น้องทีมงานน้องเวฟบ้านอยู่จันทบุรีใกล้ชิดกับลงจีนป่ะลงไทยแล้วใกล้ชิดกับชาวสวนทุเรียนแล้วก็บอกว่าถ้าหล่นลงมาแบบนี้ถ้าบอกว่าเจ๊งหมดเลยนะก็เงินทั้งนั้นไปหมดเลยนะไอ้ที่ลงเลยเนี่ยนะที่ดินอยู่เนี่ยนะอยู่กับพื้นกองอยู่กับพื้นเนี่ยนะเงินทั้งนั้น
ใช่ใช่ เพราะว่าแต่ละลูกเนี่ยมันก็มีมูลค่าหลายร้อยบาทนะคุณนี่ถ้าไม่ขายถ้าไม่มาเอามาขายกับไอ้พิมพ์ริพายเนี่ยนะได้หลายพันลูกหนึ่งเป็นพันนะลูกใหญ่ๆสวยๆนะนี่นะฮะคุณผู้ชมอันนี้เราตัดความเชื้อชาติออกคืออย่างที่บอกนะประเทศเราไม่ได้มีปัญหาประชาชนเราไม่ได้เป็นปัญหากับประชาชนชาวกัมพูชานะครับเราจริงๆเป็นเพื่อนบ้านกันเพราะยังไงเราย้ายออกไม่ได้ถูกต้องไหมฮะชายแดนเราก็ติดกันแหละแล้วจริงๆความเป็นเพื่อนบ้านของเรามันมีอยู่มาตลอดแต่ปัญหาที่มีอยู่มันไม่ใช่ชาวบ้านมันคือ ใช่ครับ ระดับบนก็คือฮุนเซน ผู้นำมูลเซนเขาที่ทำให้มันเกิดสถานการณ์แบบนี้ผู้นำเขาซ้ำแปรผู้นำเขาจะกู๊ดมันก็จะต้องเป็นอย่างนี้แปรด้วยซ้ำแปรแปลว่าเพี้ยนตอแหลจะกู๊ดบ้าจะกู๊ดแปลว่าบ้าไม่ใช่กู๊ดแบบกู๊ดไม่ใช่กู๊ดแต่นี่กู๊ดจะกู๊ดเนี่ยแปลว่าซ้ำแปรเนี่ยเพี้ยนโอเคขออนุญาตเรียนนี้ครับก็สนับสนุนแนวคิดของคุณทินนะครับเรื่องของประชาชนชาวไทยกับประชาชนชาวกัมพูชาเนี่ยแรกเริ่มทีเราไม่ได้มีปัญหากันนะครับเขาก็ผมเชื่อว่ามีชาวกัมพูชาหลายแสนคนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ทำมากินโดยสุจริตแล้วก็มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยอันนี้จริงฮะซึ่งณเวลานี้เนี่ยที่เรากำลังมีปัญหากันอยู่ตั้งแต่การยิงรอบที่1เนี่ยก็ยังคงมีชาวกัมพูชาพำนักอยู่ในประเทศไทยใช้แรงงานประกอบอาชีพสัมมาอาชีพแล้วก็เลี้ยงดูครอบครัวส่งเงินกลับประเทศนะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรทีนี้อยากเรียนอย่างนี้ครับอยากเรียนว่าในทฤษฎีของสงครามเนี่ยสงครามเนี่ยมีตำราอยู่เล่มหนึ่งผมชอบพูดเรื่องนี้ก็คือตำราเรื่องออนวอร์เนี่ยเป็นนักการทหารชาวปรัสเซียก็คือชาวเยอรมันในยุค100 ปีที่แล้วก็ได้เขียนหนังสือเล่มนี้ไว้มันบอกว่าทหารเนี่ยเป็นสงครามเป็นเครื่องมือของฝ่ายการเมืองเพราะฉะนั้นในการสงครามใดๆหรือการประทะใดๆเนี่ยย่อมมีวัตถุประสงค์ทางการเมืองเสมอนะครับรวมถึงครั้งนี้ด้วยทีนี้ทฤษฎีอีกเรื่องหนึ่งที่เขาพูดในตำราเล่มนั้นก็คือเขาเรียกสามเหลี่ยมของสงครามองค์ประกอบสงครามเนี่ยมันประกอบด้วย3ส่วนก็คือเรื่องผู้นำ leadership หรือการเมือง2ก็คือ military หรือการทหาร3ก็คือประชาชนจะสังเกตว่าถ้ามันจะเกิดสงครามโดยชอบธรรมเนี่ย3องค์ประกอบเนี่ยเหมือนสามเหลี่ยมของไฟต้องมาครบผมก็เลยบอกว่าจริงๆทางกองทัพเนี่ยเราไม่ได้ส่งเสริมเรื่องความเกลียดชังระหว่าง2ประเทศจะสังเกตว่ากองทัพเรือเองเนี่ยช่วงที่มีความขัดแย้งต้นๆนะครับด่านเราไม่ได้ปิดถาวรนะครับด่านเราทั้งผักกาดบ้านแหลมสวนส้มหรือช่องทางอื่นๆบ้านหันเล็กเนี่ยเราเปิดเพื่อมนุษยธรรมจะเห็นภาพที่อาจจะอยู่ในดิจิตอลฟุตปรินท์ลองไปหาดูในคลิปดูก็ได้นะครับจะมีเช้าๆเนี่ยจะมีเด็กนักเรียนชาวกัมพูชาเนี่ยแต่งชุดนักเรียนเดินแถวเข้ามาผ่านด่านทหารไทยเปิดด่านเปิดประตูรั้วให้ยกมือสวัสดีแล้วไปเรียนหนังสือตอนบ่ายก็เดินกลับมาสวัสดีทหารไทยขอบคุณพี่ทหารแล้วก็เดินกลับไปอย่างนี้ทุกวันซึ่งจะบอกว่ามันไม่ได้มีความขัดแย้งระหว่างประชาชนของประเทศเราทำมาค้าขายกันเป็นญาติพี่น้องกันมาตลอดแต่วันนี้การที่มีความขัดแย้งก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นเพราะฝ่ายผู้นำอีกส่วนหนึ่งก็ส่วนที่เสริมความขัดแย้งให้มันรุนแรงขึ้นก็คือโซเชียลมีเดียสำหรับบางประชาชนบางกลุ่มที่ทำให้เกิดความรุนแรงผมต้องเรียนอย่างนี้เพราะว่าอย่างที่เราเรียนทุกคนทราบดีเราไม่สามารถย้ายประเทศหนีออกจากกันได้แล้วก็วันหนึ่งเมื่อสงครามความขัดแย้งมันยุติลงเนี่ยเราก็ต้องเดินหน้าไปด้วยกันเพราะเราอยู่ในภูมิภาคเดียวกันไม่สามารถย้ายประเทศไปไหนได้นะครับเพราะนั้นวันนี้สิ่งที่กองทัพทำก็คือเราทำเฉพาะเหตุการณ์นี้เพื่อปกป้องแผ่นดินไทยเป็นหน้าที่ของฝ่ายทหารครับเพราะฉะนั้นในส่วนของภาคอื่นๆภาคส่วนอื่นๆก็ทำหน้าที่ของท่านไปเราไม่ได้ส่งเสริมความเกลียดชังให้เกิดขึ้นกันต่อกันระหว่าง2ประเทศครับงั้นสั้นๆคือหนังสือเล่มนี้ป่ะออนวอร์ใช่ครับอันนี้เลยคนเขียนชื่อ General Karl von Clausewitz ถูกต้องครับ Clausewitz ครับก็มีในเล่มนี้มี2เรื่องที่ผมพูดเมื่อสักครู่เนี่ยที่เป็นเรื่องสำคัญเรื่องนี้ใครสนใจก็ลองไปอ่านดูได้ครับรู้สึกจะมีการแปลด้วยใช่ไหมครับเนี่ยแปลและเรียบเรียงโดยท่านเพรียวพันธ์อดุลยศักดิ์ครับนี่ก็เป็นตำรานักการทหารที่น่าสนใจครับออนบอร์ลองดูครับคุณผู้ชมใครที่สนใจอ่านดูเขาบอกเป็นหนังสือที่นักการทหารควรอ่านควรอ่านจริงๆลองหาอ่านดูนะครับคุณผู้ชมครับแหมรายการเรานักวิเคราะห์ควรอ่านไหมนักวิเคราะห์อ่านนักวิเคราะห์การเมืองถ้าท่านอยากจะวิเคราะห์การทหารท่านก็ควรอ่านครับท่านเทพไทยอ๋อเหรอโอเคก็เดี๋ยวค่อยไปหาอ่านเอาคุณต้องหาครับเพราะมันอยู่ดีมันมาหาท่านไม่ได้ใช่ต้องไปหาอ่านดีนะครับคุณผู้ชมครับอย่างนี้ก็เลยไม่แน่ใจว่าสถานการณ์ทั้งหมดโดยรวมของกัมพูชาทำให้ท่านผู้นำตอนนี้
นายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเนี่ยเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเรามีภาพก่อนหน้านี้ไม่ปีที่แล้วเองเนาะปีที่แล้วเดี๋ยวดูนะฮะดูแล้วมาเปรียบเทียบกับล่าสุดที่ท่านหวังอี้ไปกัมพูชาแล้วไปเจอท่านโฮมาเนตนี่คือน่าจะปีที่แล้วที่ปี66ปี66นี่ภาพเพื่อปี66นะฮะนี่ท่านหวังอี้เหมือนกันนะฮะปี66แต่พอตัดภาพมาปี69ที่ไปเจอกันนะท่านหวังอี้ไม่ได้เปลี่ยนเลยท่านหวังอี้หนุ่มขึ้นได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะอันนี้ปี66ใช่ไหมมีปี69ไม่เอามาเลยให้ดูปี69กำลังมานะครับคุณผู้ชมรอดูนิดนึงนี่ฮะนี่คือหุ่นมาเนตซ้ายมือเนี่ยฮะที่เดินมาผมขาวขึ้นเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมครับจะลืมย้อมไม่ตังย้อมผมไม่น่าใช่แล้วมั้งไม่มีตังย้อมผมแล้วก็ยาย้อมผมไม่เข้าสั่งจากไทยไม่เข้าไปไทยปิดด่านยาย้อมผมไม่เข้าไปก็ไม่ได้ย้อมเอาน้ำมันมะกอกทาดิผมว่านะหรือว่าเอาไอ้นั่นก็ได้ไอ้กรรมฐานอะไรเนี่ยตำอะไรก็หรืออะไรมีดหม้ออะไรมีไหมไอ้ที่ก้นหม้อเวลาตันปารัตตัวถามตันปารัตมันคำนึงผมว่าไอ้ที่เขาขูดจากไอ้หม้อหุงข้าวอ่ะที่หุงไม้ฟืนอ่ะดำๆอ่ะขูดมาแล้วก็ละลายน้ำแล้วก็ทาบอกคุณมาเน็ตได้ไหมน่าจะได้นะถ้าพี่เทพไทยพูดผมว่าได้นี่แนะนำไปไม่เป็นไรหรอกมันจะได้ดูหนุ่มขึ้นไงโอเคตัดภาพมาที่ท่านปารัตอันนี้คือต้องให้ท่านปารัตทาพี่ก็ต้องทาป่ะไม่ผมไฮไลท์อย่างนี้ผมนี่ไม่เห็นไหมไฮไลท์สวยแล้วนี่เถอะนี่ผมโอเคผมขออนุญาตไปต่อคุณผู้ชมครับยังมีดราม่าทุเรียนนะฮะเดี๋ยวปิดท้ายกันแต่ก่อนนิดเดียวสั้นๆฮะท่านศรีศักดิ์หารือกับนายปรักสุคนนายปรักสุคนคือใครครับคุณผู้ชมครับก็คือรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชามีข้อหาไม่ใช่ข้อหามีข้อหารือสำคัญดังนี้นะครับฝ่ายไทยย้ำว่ากัมพูชาควรหยุดนำประเด็นความขัดแย้งไปแถลงบิดเบือนในเวทีโลกหากยังต้องการรักษาความสัมพันธ์และเจรจากับไทยต่อไปคุณศรีศักดิ์ได้แจ้งให้กัมพูชาทราบว่ากำลังอยู่ในกระบวนการยกเลิก MOU 44และจะเปลี่ยนมาเจรจาภายใต้อนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลก็คือ UNCLOS แทนเพื่อให้เป็นสากลและชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับทั้งสองท่านคิดเห็นอย่างไรกับ MOU 44ที่ยกเลิกและหันมาใช้ UNCLOS ก็คือกฎหมายทะเลสากลแทนในมุมของกองทัพเรือในมุมของทหารเรือท่านมองยังไงขอสรุปรวมจากท่านนิดหนึ่งฮะก่อนที่จะไปฟังความคิดเห็นของคุณเทพไทยครับก็ผมเรียนเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับก็คือ MOU 44ก็เป็นกลไกหนึ่งนะครับที่ใช้ในการแสวงหาข้อยุติและข้อตกลงในบางเรื่องทีนี้จะถามว่าไม่มีแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับผมก็เรียนว่าในปัญหาระหว่างปัญหาเรื่องการอ้างสิทธิ์ทับซ้อนในทะเลเนี่ยอีกหลายประเทศที่ไทยมีเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้ MOU ไม่ว่าไทยกับมาเลเซียไทยกับเวียดนามหรือไทยกับเมียนมานะครับเราก็ใช้กลไกทวิภาคีเนี่ยแหละครับเป็นการแก้ไขปัญหาก็ตัวอย่างที่ดีก็คือตัวอย่างของไทยเวียดนามกับไทยมาเลเซียเนี่ยเราใช้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศลักษณะของ bilateral ทวิภาคีเนี่ยนะครับนำไปสู่การเจรจาหาข้อยุติร่วมกันแล้วก็ใช้ตัวกฎหมายระหว่างประเทศคือกฎหมายทะเลเนี่ยที่เรียกกันง่ายๆก็คือ UN Charter Law of the Sea ทั้งปี 1982 แล้วก็ตัวต้นฉบับก็คือ 1958 เนี่ยครับเป็นกรอบในการเจรจาหารือหาข้อยุติตรงไหนเนี่ยที่เราไม่สามารถหาข้อยุติได้กรณีลักษณะของไทยมาเลเซียเนี่ยก็นำไปสู่เขตพัฒนาร่วมก็คือ Joint Development Area JDA ที่วันนี้ที่ทั้งปตท.แล้วก็ปิโตรนัสมาร่วมแสวงหาแหล่งพลังงานในพื้นที่แล้วก็แบ่งปันกันคนละครึ่งซึ่งก็เป็นสูตรสำเร็จที่ดีซึ่งเรื่องนี้มัน JDA เนี่ยไม่ได้พูดถึงเรื่องเขตแดนทางทะเลเราแบ่งเขตกันจนได้ข้อยุติบางส่วนเพราะฉะนั้นจะทำให้พื้นที่ที่มีความทับซ้อนกันเนี่ยมันเหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้พอเมื่อทับซ้อนน้อยที่สุดแล้วค่อยมาแบ่งปันหาผลประโยชน์ซึ่งกันและกันกรณีของ MOU 44เนี่ยก็คงเป็นไปตามที่รัฐบาลแถลงนะครับเพราะว่าเราเซ็นกันมาตั้งแต่ปี 44 ปีนี้ 68 69แล้วนะครับ20 กว่าปีเห็นได้ชัดว่ามันไม่มีความคืบหน้าเพราะฉะนั้นผมว่าการเปลี่ยนกลไกที่มีประสิทธิภาพแล้วก็อาจจะมี
มีเป้าหมายที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการแบ่งปันผลประโยชน์หรือเส้นเกล็ดแดงทะเลก็อาจจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าครับ นะครับคุณเทพไทยจะเสริมประเด็นนี้ไหมฮะ ครับ ถ้าไม่งั้นผมจะไปดราม่าทุเรียนนะ อ๋อเนาะคือเอางี้คือผมเนี่ยเห็นว่าเรื่องMOU 44นะก็กระแสสังคมวันนี้ว่าในรายละเอียดเนี่ยคนที่รู้เรื่องนี้ดีที่สุดก็คือ ผมว่ากระทรวงการต่างประเทศกรมสนธิสัญญากองทัพเรือเจ้ากรมแผนที่ทหาร และผมก็เชื่อว่าทั้งสองหน่วยงานนี้เนี่ยนะก็รักชาติไม่ยอมเสียพื้นแผ่นดินไทยอยู่แล้วนะครับเขาก็รู้ดีเพราะเป็นผู้ปฏิบัติแต่ว่าถ้าดูถึงกระแสสังคมกระแสการเมืองซึ่งคนมาว่าไปตามกระแสแปลว่าไอ้คนที่เรียกร้องให้เลิกก็ยกเลิกหรือคงอยู่เนี่ยผมว่าไม่ก็ได้อ่านในรายละเอียดของสนธิสัญญาหรอกแต่ผมก็เชื่อว่า44เนี่ยมันไม่มีความคืบหน้าจริงๆและมันมีข้อสงสัยข้อหวาดระแวงเยอะเรื่องผลประโยชน์ทางทะเลกลุ่มนั้นได้ไปกลุ่มนั้นไปเซ็นสัญญากลุ่มนั้นไปได้นี่เดี๋ยวฮุนเซนก็จะมีประโยชน์อย่างนั้นอย่างนี้ฮุนเซนไปรับตังค์จากบริษัทขุดเจาะน้ำมันแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโอเคยกเลิกจบผมไม่มีปัญหาเลยนะแล้วผมก็เชื่อว่าผมก็ฟังเอาอย่างน้อยพระรัฐมนตรีเสียศักดิ์ผมว่าแกอยู่กระทรวงต่างประเทศตลอดชีวิตอ่ะจนถึงปลัดกระทรวงอ่ะแล้วมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยแล้วแกก็เป็นคนที่ตรงไปตรงมามากนะผมว่านะผมเห็นตอนที่เขาดีเบตบนเวทีปราศัยอ่ะแล้วก็พรรคภูมิใจไทยที่แกเป็นแคนดิเดตนายกอ่ะและพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาก็ประกาศว่าเขาจะยกเลิก MOU 43 MOU 44ใช่ไหมแล้วพอแกขึ้นไปดีเบตเขาก็ถามแกว่านโยบายจะยกเลิกไหม M43 44 MOU แกบอกเลย MOU 43แกไม่ยกเลิกเห็นไหมแกพูดจากใจยังไงเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าเอาละเรื่องนี้เนี่ยนะถ้าหากว่ารัฐบาลจะยกเลิกผมไม่ขัดข้องว่ากันตามเนื้อว่าไปเลยผมก็เชื่อว่ามันก็เป็นประโยชน์กับเราแน่ถูกต้องโอเคอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตไปต่อนะผมพักเรื่องกัมพูชาแต่ผมจะไปทุเรียนกันละทุเรียนหลายคนรออยู่คุณผู้ชมทุเรียนครับกลายเป็นดราม่าวงการทุเรียนนะหลังจากที่พิมพ์ริพายประกาศแคมเปญขายทุเรียนลูกละ100 บาทโดยตั้งเป้าขาย1 ล้านลูกซึ่งจะมีการกำหนดไลฟ์ในวันนี้เวลา 19 นาฬิกานะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันหน่อยนะฟังครับทุเรียนครีมมี่อย่างเงี้ยพรีเมียมอย่างเงี้ยเดี๋ยวโทรกลับกันอร่อยว่ะฮัลโหลสำนักนายกรัฐมนตรีใช่ไหมคะของจริงใช่ไหมคะเนี่ยขอเรียนสายกับท่านรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณสุปฏิหน่อยค่ะอ๋อจะบอกท่านมาทุเรียนไหมอร่อยค่ะทุเรียนอร่อยแบบนี้นะคะอยากจะขายค่ะปกติซื้อมาเนี่ย600-700ค่ะนั้นเองอย่างเงี้ยอยากขายลูก100ค่ะล้านลูกพอดีเพื่อนรักเยอะค่ะอ๋อไม่อยู่หรอคะถ้างั้นฝากเรียนท่านหน่อยนะคะว่าทุเรียนเนื้อเลิศๆของคนไทยอย่างเงี้ยอยากให้ขายแบบราคาถูกค่ะ100เดียวให้เพื่อนรักคนไทยมาซื้อคนไทยปลูกคนไทยกินค่ะได้ไหมคะก็ต้องได้ก็ต้องได้สิคะทำไมจะไม่ได้ล่ะคะสำหรับคนไทยต้องได้กินของดีและของถูกพิมพ์รี่จะช่วยไหมคะช่วยค่ะของมันเยอะปลูกเยอะขายได้เยอะยิ่งสร้างกำไรเยอะมหาศาลเรามาเอาทุเรียนของดีราคาดีทุกเวอร์ชั่นคุณภาพดีตัดจากสวนจัดไปเลยค่ะคนไทยทุกคนมารับทุเรียนวัน28นี้ค่ะ28นี้มารับทุเรียนสดๆจากสวนเกรดดีของดีเอาไปเลยขอบคุณมากจ้าตื่นเต้นขอบคุณนะครับคลิปจากคุณพิมพ์ริพายนะครับคุณผู้ชมครับ1 ทุ่มตรงวันนี้จะมีการไลฟ์กันนะคุณผู้ชมครับแต่พอข่าวนี้เผยแพร่ออกมาคุณผู้ชมเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักโดยเฉพาะเกษตรกรในจังหวัดจันทบุรีและตราดนะครับซึ่งเป็นแหล่งผลิตใหญ่ของประเทศไทยคุณผู้ชมหนึ่งในนั้นคือคุณแพรรี่ไพรวันเป็นหนึ่งในผู้ค้าทุเรียนออนไลน์ออกมาโต้เลยนะฮะแต่ก่อนที่จะไปตรงนั้นเขาขายทุเรียนใช่ไหมผมขอเนี่ยขายของผมก่อนที่จะมาฟังคุณเทพไทยวิเคราะห์ในประเด็นนี้เพราะว่าท่านปาระบอกว่าผมไม่ทานทุเรียนนะแต่คุณเทพไทยทานแล้วคุณเทพไทยจะเอฟไหมลูกละ100เอฟใช่ไหมเอาดิมันถึงทันหรือเปล่าโอเคงั้นก่อนที่จะเอฟเขาล้านลูกเลยนะล้านลูกเลยนั้นกรุณาอันนี้ของโอเคขอบคุณครับท่านปาระครับขออนุญาตนะคุณผู้ชมครับเม็ดอมซึ่งพลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์
เม็ดอมซิงค์ plus เบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจาก Greater Pharma หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจาก Greater Pharma ก้าวสู่ 60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับต่อกันที่อ้วยอันโอสถคุณผู้ชมครับนี่คือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองเราขายกันแบบนี้ของดีนะครับพี่เทพไทยจะได้ดมแล้วท่านปารัตอาจจะต้องดมเพื่อเพราะมันหัวเราะไปหลายดอกจากพี่เทพไทยนะฮะอันนี้คือยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากอ้วยอันโอสถนะครับแต่วันนี้ขอแนะนำจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันก็คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยครับจากอ้วยอันโอสถครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะฮะขอบคุณมากๆนะครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับอ้วยอันโอสถครับขอบคุณมากๆครับต่อกันที่นี่ฮะแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนี่ครับคุณผู้ชมยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มาตรฐานสากลนะครับหาซื้อง่ายครับตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical ยาท่าน้ำขาวนะครับแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นี่คือยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่จาก HK Pharmaceutical ขอบคุณนะครับหารคู่ที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงให้ท่านละ2 ขวดนะครับขอบคุณมากครับท่านปารัตครับขอบคุณครับพี่เทพไทยครับยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่ขอบคุณมากๆครับต่อกันที่เติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทได้มากถึง165 กรัมเลยนะฮะสุดคุ้มขนาดนี้คุณผู้ชมต้องไปลองฮะที่ 7-Eleven ทั่วประเทศตอนนี้เลยนะครับบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟขอบคุณบัดดี้ดีนที่อยู่เคียงข้างชกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากครับให้ท่านละ1 ซองนะครับจะได้ตื่นกันเลยทีเดียวพี่เทพไทยครับตื่นเลยนะตื่นเลยชอบมากเลยครับชอบนะฮะโอเคไม่เปรี้ยวเนี่ยอันนี้ของดีต่อมานี่คือของทานใช่ไหมครับไปต่อกันที่เครื่องปรับอากาศกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับ Star Air เครื่องปรับอากาศคุณภาพของคนไทยที่ออกแบบมาเพื่อเข้าใจชีวิตจริงของทุกบ้านในเมืองร้อนแบบเราไม่ว่าคุณจะอยู่คอนโดบ้านเดี่ยวหรือพื้นที่เชิงพาณิชย์ Star Air นะครับมีให้เลือกครบทุกแบบเลยตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์จริงๆดีไซน์ก็ทันสมัยเย็นเร็วและเงียบด้วยมั่นใจได้ทั้งความทนทานและความคุ้มค่าในระยะยาวแถมช่วยประหยัดพลังงานคุณผู้ชมอาจจะเกิดข้อสงสัยเฮ้ยแอร์ประหยัดพลังงานเหรอแน่นอนฮะคุณผู้ชมสำหรับใครที่กังวลเรื่องค่าไฟช่วงหน้าร้อนไม่ต้องห่วงครับ Star Air มี Air Solar Hybrid ครับใช้พลังงานแสงอาทิตย์ประหยัดค่าไฟได้ถึง 60% คิดถึง Air ตัวใหม่ต้อง Star Air สนใจติดต่อได้ที่ Line @official นะครับ @Star Air มีคำว่า e ตอนท้ายด้วยนะฮะ Star Air มี e ด้วยนะครับหรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะฮะสามารถค้นหาตัวแทนใกล้บ้านท่านได้ที่ www.starair.com นะครับ Star Air ขอบคุณมากๆครับที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมต่อกันที่ Oriental Princess นี่ของดี Oriental Princess นี่เขามีมาหลาย10 ปีนะแต่ผมขอบอกว่านี่ของดีครับคุณผู้ชมยกระดับการดูแลผิวผู้ชายด้วย Oriental Princess for Men ครับที่ผสานสารสกัดธรรมชาติเข้ากับนวัตกรรมล้ำสมัยครับโดดเด่นด้วยเทคโนโลยี Natural Rejuvenating Complex และสารสกัดจาก Kakadu Plum นะครับวิตามินซีสูงครับช่วยฟื้นฟูผิวให้แข็งแรงกระจ่างใสและคุมมันแบบ Multifunction ครบจบทั้งผิวหน้าและผิวกายในขั้นตอนเดียวนะครับพร้อม3ผลิตภัณฑ์น้ำหอม Signature Scent ที่รังสรรค์ขึ้นมาเพื่อเสริมบุคลิกและสร้างความประทับใจในทุกมิตินะครับคุณผู้ชมในทุกมิติคุณน้องหันกลับมาเลยพลิกกลับมาโอเคโปรโมชั่นพิเศษนะครับเฉพาะรายการถกไม่เถียงเท่านั้นนะฮะซื้อสินค้า Oriental Princess for Men ลด 50% ทันทีจากราคาปกติครับเพียงสแกน QR Code คุณผู้ชมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา QR Code หน้าจอตอนนี้สแกนเลยฮะลงทะเบียนรับโค้ดส่วนลดและนำไปใช้ที่ร้าน Oriental Princess กว่า340 สาขาทั่วประเทศนะครับหรือสามารถสั่งซื้อผ่าน Line สาขาได้นะฮะ Line สาขาพร้อมรับสิทธิสมาชิกตลอดชีพสำหรับลูกค้าใหม่นะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่31 พฤษภาคม 2569 ครับขอบคุณมากๆครับ Oriental Princess for Men นะฮะและนี่มอบให้ครับจาก Oriental Princess นะฮะนี่คือ for Men นะ Mysterious Allure เป็น L'Eau de Toilette นะฮะอันนี้คือน้ำหอมฉีดกายนะ L'Eau de Toilette ขอบคุณครับ2 ท่านนะครับข
อบคุณมากครับท่านปาราครับพี่เทียบไทยขอบคุณมากๆเลยนะครับมีอีกไหมพี่น้องอะอันนะพิเศษบ็อกเซตถกไม่เถียงครบรอบ5 ปีถกไม่เถียงคุณผู้ชมครับข้างในมีแรร์ไอเทม3ไอเทมด้วยกันนะครับจะเป็นเสื้อยืดเสื้อเจอร์ซี่นะครับซึ่งตัวนี้เราทำกับแกรนด์สปอร์ตนะครับมูลค่าขายมูลค่าของเขารีเทลอยู่ที่690 บาทนะครับแต่ถ้าท่านสแกน QR code ตอนนี้สั่งซื้อนะฮะ799 บาทนะครับคุณผู้ชมบอกเอาอะไรวะป้ายเขียน690 บาทแต่ขาย799เพราะว่าเรามี3ไอเทมนะครับเสื้อเป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งเท่านั้นนะฮะยังมีสติกเกอร์หายากเป็นสติกเกอร์ถกไม่เถียงสติกเกอร์ทินน้อย100อาชีพนะครับคุณผู้ชมครับและยังมียาดมของถกไม่เถียงนะครับดมแล้วเถียงต่อได้ฮะยาดมนี่ครับเป็นแบบนี้ฮะดมแล้วเถียงต่อได้เป็นเคสสายยาดมนะฮะข้างในเป็นยาดมสมุนไพรตรามังกรทองของอ้วยอันโอสถนะฮะไปพร้อมๆกันเลยนะฮะกับเคสแบบนี้เคสถกไม่เถียง5 ปีแบบนี้นะครับห้อยเป็นพวงกุญแจได้แล้วก็เสื้ออย่างที่ผมบอกไปเป็นเสื้อยืดเป็นสไตล์เจอร์ซี่ที่เขาฮิตกันนะครับด้านหน้าด้านหลังเห็นไหมปุ๊บของดีแบบนี้นี่ฮะเนื้อผ้ามันบางเบาใส่สบายคุณเทพไทยคุณอย่าเพิ่งหาวเนื้อลื่นมากเนื้อลื่นฮะลื่นไหลเหมือนพี่เทพไทยเลยตอนท้องใครบอกผมอะไรนี่แล้วที่สำคัญท่านปารัตซื้อไปแล้วใช่ปะพี่เทพไทยซื้อหรือยังโอเคพี่เทพแจกอยู่799 บาทท่านปารัตซื้อไปแล้วใส่ป่ะฮะได้ใส่ไหมโอเคไหมเดี๋ยวจะใส่ครับโอเคเดี๋ยวจะใส่เป็นไงล่ะของดี799 บาทครับรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งจะไปมอบให้กับมูลนิธิบ้านพระพรขอบคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านเจริญพรในความดีของท่านนะฮะขอให้มีความสุขครับเจริญสาธุนะครับดราม่าทุเรียนกันต่อเลยครับคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกไปพอมีข่าวออกมาว่าวันนี้จะไลฟ์อีกประมาณสักไม่เกิน2 ชั่วโมงจากนี้นะครับคุณพิมพ์ริพายจะไลฟ์ขายทุเรียนลูกละ100 บาทตั้งเป้าขาย1 ล้านลูกนะครับก็เกษตรกรออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักที่จังหวัดจันทบุรีและตราดนะครับคุณผู้ชมซึ่งมันเป็นแหล่งผลิตรายใหญ่ของประเทศไทยนะครับคุณแพรรี่ไพรวันนะครับหนึ่งในผู้ค้าทุเรียนออนไลน์ก็ออกมาโต้ประเด็นนี้บอกว่าทุเรียนคุณภาพดีไม่มีทางขายได้ในราคาลูกละ100 บาทคุณแพรรี่พูดอย่างเงี้ยของดีมันขายได้ไงไม่มีทาง100 บาทต้นทุนมามากกว่านั้นอยู่แล้วนี่ผมตีความเอานะแล้วก็ให้ข้อมูลเชิงลึกบอกว่าแม้แต่ทุเรียนตกไซส์หากขายเป็นกิโลกรัมยังราคาสูงกว่า100 บาทต่อลูกเลยพร้อมเสนอว่าให้ขายปุ๋ยกระสอบละ100 บาทเพื่อช่วยเกษตรกรด้วยดีกว่าไหมฟังเสียงกันหน่อยครับมาเลยทุเรียนลูกละ100ทุเรียนลูกละ100ทุเรียนลูกละ100ไปร้านอื่นเลยค่ะไปร้านอื่นไปร้านอื่นร้านนี้ไม่มีหรอกค่ะทุเรียนลูกละ100จะอยู่กันยังไงทุเรียนสวยๆอย่างนี้ภูงามๆแบบนี้ตกไซส์นนขายกันเป็นกิโลนะคะขายเป็นกิโลก็100 กว่าและ100 นิดๆและอันนี้จะให้ขายลูกละ100จะไปเอามาจากที่ไหนไปเอาทุเรียนแบบไซส์ลูกละ1 โลไหมป๊อกแป๊กไหมไอ้ที่เป็นลมพัดถ้ามันตกไหมทุเรียนหนอนเจาะไหมทุเรียนที่ห้องเย็นไม่เอาไหมแล้วมันจะได้กินดีไหมทุเรียนน่ะพอออกมาพูดแบบนี้นะคุณผู้ชมครับกระทรวงพาณิชย์ต้องรีบออกมาชี้แจงเลยนะคุณเทพไทยเมื่อวานนี้รองโฆษกกระทรวงพาณิชย์นะครับคุณกรณิตโนนจุ้ยนะท่านก็ออกมาบอกว่าการขายทุเรียนลูกละ100 บาทของคุณพิมพ์ริพายนั้นเป็นการจัดโปรโมชั่นพิเศษส่งเสริมการบริโภคทุเรียนภายในประเทศและช่วยการกระจายผลผลิตเกรดรองโดยจะเป็นทุเรียนค่อนข้างสุกนะคุณภาพดีแต่ทรงอาจจะไม่สวยโดยราคาต่อกิโลกรัมจะต่ำกว่าเกรดดีที่ส่งออกซึ่งเป็นขนาดลูกเล็กเช่นเดียวกันนะฮะคุณผู้ชมท่านทางด้านของทุเรียนของไทยคู่ฟ้านี่นะฮะก็ออกมาอธิบายแบบนี้คุณสุปจีก็ออกมาชี้แจงผ่าน Facebook ตัวเองด้วยให้สัมภาษณ์ที่ทำเนียบด้วยนะครับคุณสุปจีบอกยังไงนี่ท่านโพสต์แบบนี้นะครับบอกว่าคาดการปีนี้จะมีผลผลิตทุเรียนมากกว่าปีก่อน 33% ทางพาณิชย์จึงมีการวางแผนเชิงรุกเพื่อไม่ให้มีผลผลิตเนี่ยส่วนเกินถูกต้องไหมครับโดยได้ทำงานร่วมกับอินฟลูเอนเซอร์หลายคนทั้งในและนอกประเทศส่วนกรณีคุณพิมพ์ริพายเรื่องเทคนิคการขายและการทำโปรโมชั่นคุณพิมพ์ริเป็นคนกำหนดเองพร้อมยืนยันว่ามีการติดตามคุณภาพสินค้าอย่างใกล้ชิดนะฟังเสียงคุณสุปจีนิดนึงฮะสั้นๆนิดเดียวก่อนที่คุณเทพไทยจะแสดงความคิดเห็นครับเรามีการทำงานร่วมกันกับอินฟลูเอนเซอร์หลายคนนะคะแล้วก็ทุกคนเนี่ยได้รับการดูแลเหมือนกันไม่ได้มีการให้ราคาอะไรใดๆเป็นพิเศษเพราะว่าในเรื่องของราคาเนี่ยต้องเป็นไปตามกลไกของตลาดคราวนี้ก็คงมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการทำที่จะทำไลฟ์สดวันนี้ของคุณพิมพ์ริพายใช่ไหมคะที่ว่าจะทำทุเรียนออกมาลูกละ100อันนี้ก็ต้องเรียนว่าเป็นเทคนิคในการทำโปรโมชั่น
ของคุณพิมพ์ริพายนะคะในมุมที่ว่าเธอจะทำในเรื่องของเงื่อนไขเวลาจำนวนหรืออย่างไรเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าเธอจะไลฟ์ยังไงแต่ที่มีความกังวลเหมือนกันว่าอาจจะไม่ตรงปกใช่ไหมคะอันนี้เนี่ยก็เชื่อว่าไม่น่าเป็นเช่นนั้นเนื่องด้วยว่ากระแสแรงขนาดนี้เมื่อกี้เดินมาทุกคนก็บอกว่าอยากทานทุเรียนใช่ไหมคะกระแสแรงแบบนี้เนี่ยมีคนจับตามองเยอะแยะมากมายหน่วยงานที่ควบคุมกำกับก็ต้องจับตาดูแลด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าการไม่ตรงปกเนี่ยก็คงจะทำให้คุณพิมพ์ริพายไม่กล้าทำเช่นนั้นอยู่แล้วล่ะค่ะนี่นะครับคุณผู้ชมทีมงานของเราก็ไปตรวจสอบตลาดทุเรียนออนไลน์ด้วยนะฮะคุณเทพไทยท่านปารัตน์นะครับปรากฏว่าอันนี้คือทีมงานบอกไม่ได้เข้าข้างคุณสุปจีนะครับแต่ทีมงานของเราเป็นค้นข้อมูลบอกว่าปรากฏว่าตลาดทุเรียนออนไลน์เนี่ยเขาขายกันราคานี้แหละครับแถมโปรนะฮะบางโปรเนี่ยต่ำกว่าโปรที่คุณพิมพ์ริพายขายซะด้วยซ้ำนะฮะมีไหมมีภาพขึ้นมาหน่อยนะเพื่อยืนยันว่าเราไปหาข้อมูลโอ้โหนี่คือเอาอย่างนี้สู้กันเรื่องของราคาขนาดนี้คุณเทพไทยมันก็เลยเกิดกังวลนะนี่เห็นป่ะ5 ลูก100 บาท5 ลูก100เท่ากับว่าลูกละ20 บาทใช่ไหมท่านปารัตน์ผม3 ลูก99 บาทล่าสุดคุณผู้ชมน่านฮะคุณผู้ชมเจดาผลไม้ซิ่งเกทับลูกละ100จัดโปรทุเรียนลูกละบาทฮะถามจริงลูกละบาทเหรออาจจะได้กี่ลูกกำหนดลูกไหมครับว่าได้กี่ลูกเจดาคือคุณอมิตาเปิดเผยว่าทุเรียนลูกละบาทนั้นเป็นเรื่องจริงฮะแจกสิทธิ์รอบ 10 นาฬิกาจำกัด200 สิทธิ์ต่อวันขนาด 1-2 กิโลกรัมทางทีมงานนะยกคาราวานไปทั้งหมด6 จังหวัดมีชัยนาทลพบุรีนครนายกแพร่น่านอยุธยาได้กินทุเรียนราคาถูกกันทั่วหน้าแต่ต้องซื้อของทางร้านก่อน1 ลูกละกี่กิโลกรัมก็ได้และเอาบัตรคิวไปต่อแถวแรกซื้อลูกละบาททางร้านเน้นราคาถูกและคุณภาพขอกำไรกิโลกรัมละ 10-15 บาทเท่านั้นพี่เทพไทยมองยังไงก็เป็นวิธีการโปรโมทสินค้าทางการตลาดเป็นวิธีการทางการตลาดคือจริงๆเนี่ยกรณีของพิมพ์ริพายเนี่ยนะคือถ้าไม่มีคุณสุปจีเข้ามาทำคลิปด้วยมาแชร์ด้วยมาจอยด้วยนะมันจะไม่มีประเด็นให้วิพากษ์วิจารณ์หรอกเพราะว่าคุณพิมพ์ริพายก็ผมเองขายของมาตั้งนานแล้วครับขายรูปแบบแกก็เยอะแยะเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแยะแต่บังเอิญว่าพอมีคุณสุปจีมาด้วยแล้วมันเกิดประเด็นเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์คราวนี้คุณสุปจีแกเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ครับก็ต้องรับบทเป็นแม่ค้าล่ะใช่ไหมฮะเดี๋ยวถ้าพอนั่งอยู่ในหอคอยงาช้างก็บอกโอ้ยคุณสุปจีคุณจะไม่รู้ออกตลาดเลยคุณไม่สนใจเลยคือแกก็ออกตลาดใช่ไหมเกษตรผลิตพาณิชย์ขายแกต้องรับบทแม่ค้าไงพอรับบทแม่ค้าวันก่อนจากนี้1 วันเนี่ยแกไปที่อินฟลูจีนไงแล้วไปขายได้15 ล้านแกก็ไปจอยด้วยเขาไปจอยด้วยก็โอเคประสบความสำเร็จแล้วแกก็โอเคไออินฟูจีนก็ได้เครดิตระดับรัฐมนตรีมาช่วยเป็นแบ็กอัพเห็นไหมล่ะก็ได้คุณสุปจีก็เห็นว่าโอเคก็ฉันไปช่วยไม่เป็นไรก็เงินเข้าประเทศ15 ล้านพอหลังจากนั้นก็ผมก็คิดว่าแกก็รู้ข่าวว่าพิมพ์ริพายก็จะจัดด้วยประจัดด้วยแกก็ไปสนับสนุนด้วยก็เลยเป็นประเด็นผมก็เลยแนะนำคุณสุปจีแนะนำว่าต่อไปก็ถ้าหากว่ามีใครจัดสินค้าตัวอื่นๆก็ควรจะไปด้วยอย่างเช่นมะม่วงลูกละโลละ3 บาท 4 บาทก็คุณสุปจีถ้าใครมีอินฟูคนไหนอยากจะทำเรื่องนี้ก็เชิญคุณสุปจีก็ให้ความร่วมมือด้วยไปด้วยมันจะได้เท่าเทียมกันไงเพราะฉะนั้นในวิธีการจะไปบอกว่ามันจะตรงปกหรือไม่ตรงปกเนี่ยมันรอดูว่าหลังจากขายแล้วเนี่ยนะแล้วรับของแล้วเนี่ยมันตรงปกหรือเปล่าแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าเฮ้ยคุณขายลูกละ100อย่างนี้เนี่ยมันทำให้ระบบกลไกตลาดของทุเรียนเนี่ยพังหมดใช่ไหมคือถ้าหากว่าขายทุกวันราคานี้เป็นเดือนเนี่ยนะแน่นอนแหละนี่เป็นการทุ่มตลาดแต่ว่านี่เขาขายเป็นโปรโมชั่นเป็นอีเวนต์กี่ชั่วโมงเดี๋ยวก็หมดตอนนี้ก็จบอะไรอย่างเงี้ยมันก็จบมันก็เป็นเรื่องปกติผมว่านะอย่าไปตื่นเต้นเลยพูดถึงเรื่องของเกรดทุเรียนกันนิดนึงนะครับเพราะตอนคุณพิมพ์ริพายทำโปรโมทเนี่ยแจ้งว่าเป็นทุเรียนเกรดพรีเมียมนะครับแต่คุณกรณิตนะจากกระทรวงพาณิชย์ใช่ไหมครับท่านรองโฆษกกระทรวงพาณิชย์ออกมาบอกว่าทุเรียนลูกละ100เนี่ยจะเป็นทุเรียนเกรดรองขณะที่คุณสุปจีก็ยังยืนยันว่าไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ตรงปกสรุปแล้วทุเรียนที่ขายกันมันแบ่งเกรดแบบนี้คุณสุปจีให้ข้อมูลเพิ่มเติมใน Facebook ราคาทุเรียนณปัจจุบันยังอยู่ในระดับที่ดีตามที่โฆษก
กระทรวงพาณิชย์ได้ให้ข้อมูลไปนะครับก็คือเกรดส่งออก AB อยู่ที่กิโลกรัมละ135ถึง150 บาทเกรด C อยู่ที่กิโลกรัมละ90ถึง100 บาทเกรด D อยู่ที่กิโลกรัมละ70ถึง80 บาทเกรดคละอยู่ที่กิโลกรัมละ125ถึง130 บาทโดยในแต่ละช่วงราคาจะแตกต่างกันตามคุณภาพของผลผลิตนะฮะแล้วทุเรียนของคุณพิมพ์ริพายที่บอกเป็นเกรดพรีเมียมคือเกรดอะไรเกรดรองคือเกรดอะไรเกรดรองทีมงานคือเกรดอะไรเกรด C ป่ะเกรดรองป่ะถือว่าเป็นเกรด C หรือเกรด B เกรด C ใช่ไหมเพราะมันอยู่ในกรอบของ90ถึง100 บาทนะก็น่าจะอยู่ในเกรด C โอเคแล้วเกรดพรีเมียมพรีเมียมก็พรีเมียมของใครเอาใครมาตรฐานพรีเมียมโอเคบางทีพรีเมียมของผมบอกไอ้นี่พรีเมียมแล้วไงใช่ไหมนะเพราะฉะนั้นพูดยากนะเรื่องนี้พูดยากผมว่านะเราดูแล้วใครอยากจะซื้อก็คือแหมคุณลงทุน100เดียวนี่จะให้วิเศษวิโสขนาดไหนอะคุณก็ต้องทำใจของดีราคาถูกไม่มีต้องให้ผู้ซื้อเป็นผู้ตัดสินใจนั่นแหละผู้ซื้อเป็นผู้ตัดสินใจแล้วก็ผู้ซื้อเป็นผู้ประเมินใช่แล้วผู้ซื้อได้ประโยชน์เพราะเขาซื้อในราคาที่เขาพอใจในการซื้อของดีราคาถูกเนี่ยมีอยู่2อย่างในโลกนี้ที่ผมเห็นนะคือของหนีภาษีนะของหนีภาษีกับของขโมยมาราคาถูกรับของโจรไปรับของโจรไปไงนั่นแหละของดีราคาถูกมี2อย่างจบดราม่าประมาณนี้ท่านปาระบอกโอเคพอเถอะคุณผู้ชมครับเอาอย่างนี้มาดูโหวตกันหน่อยฮะผลโหวต 3,000 กว่าโหวตเลยเหรอ 3,000 โหวตในประเด็นนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราถามว่าทุเรียนลูกละ100คืนนี้คุณจะซื้อไหมซื้อ 52% ไม่ซื้อ 48% ใกล้เคียงกันมากนะฮะใกล้เคียงกันมากคือเราก็ไม่สามารถบอกได้ว่าคนที่บอกไม่ซื้อเนี่ยคือเป็นคนที่ไม่ทานทุเรียนหรือเปล่านะฮะว่าไม่คนที่ไม่ซื้ออาจจะรู้ว่าซื้อไม่ทันกดไม่ทันก็ได้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามการโหวตเข้ามาการคอมเมนต์เข้ามานะครับผมทีมงานโอเคไหมขาดตกบกพร่องอะไรไหมเหลืออะไรไหมไม่มีนะโอเคนะสมบูรณ์นะพี่ปาไล่ฝากก็ต้องอย่างนี้แล้วกันครับช่วงสุดท้ายขออนุญาตเรียนพี่น้องประชาชนครับว่ากองทัพเรือยังคงมุ่งมั่นตั้งใจนะครับในการทำหน้าที่ของเรานะครับหลายๆท่านคงกังวลเรื่องการเปิดด่านนะครับผมเรียนว่าในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับเรื่องความไม่มั่นคงยังคงมีอยู่นะครับแล้วก็เราติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพราะฉะนั้นประเมินล่าสุดเนี่ยก็มันคงยังไม่ใช่เวลาที่จะมาคุยเรื่องการเปิดด่านนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้อยากให้พี่น้องประชาชนเข้าใจนะครับรวมถึงการดูแลแนวชายแดนนะครับให้มั่นคงและก็ปลอดภัยแล้วก็ไม่มีรูรั่วนะครับตามที่หลายท่านอาจจะสงสัยว่าทหารที่อยู่ในพื้นที่อาจจะมีผลประโยชน์ในพื้นที่ต้องเรียนว่ากองทัพเรือเราสอดส่องเรื่องนี้เป็นอย่างดีนะครับรวมถึงขอเรียนพี่น้องประชาชนนะครับหากพบเบาะแสนะครับเรื่องความผิดปกติตามแนวชายแดนทั้งทางบกและทางทะเลนะครับรบกวนนะครับท่านไม่ต้องลงสื่อนะครับเพราะลงสื่ออาจจะถึงผมช้าสิ่งที่ทำให้ถึงกองทัพเรือได้เร็วที่สุดครับ1696ครับสายด่วนศูนย์บริการกองทัพเรือครับเราพร้อมที่จัดการทุกเรื่องครับขอบคุณครับขอบคุณครับท่านโฆษกครับขอบคุณครับพี่เทพไทยแล้วไม่ผมฝากนะท่านปารัตฝากแล้วว่าฝากหน่อยดิอยากฝากอะไรคุณเทพไทยฝากหน่อยเจ้าสำนักเทพไทยไข่กระดกมาเชิญครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยร้อนแฟนรายการก็ดูกันเยอะๆถ้าแฟนรายการดูเยอะๆเนี่ยโบมันก็จะได้เชิญหัวสัปดาห์ปลายสัปดาห์มาจะได้ไม่เว้นวรรคไปนานเดือนละครั้งฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะดูเยอะๆนะครับเทพไทยมาดูให้เป็นหมื่นไปเลยเอาไว้พังทลายไปเลยเอาไว้เน็ตล่มไปเลยอันนี้มันอันนี้ผลประโยชน์ส่วนตัวแล้วฮะไม่ผลประโยชน์ของรายการโอเคถ้าคุณดูเยอะในรายการก็ได้ประโยชน์ไงใช่ที่ผมโปรโมทในรายการยิ่งกว่าพี่ปาอีกพี่ปลายอีกนะขอบคุณมากครับยิ่งกว่าคุณสุภจีอีกนะถ้าไม่มีพี่เทพไทยผมแย่เลยนะท่านปารัตน์วันนี้นะฮะได้โอเคขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านครับทั้งหมดนี้คือถกไปเถียงลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ